ส่งคุณหวังปอออกจากคุกด้วยความเคารพ3 ปีในขุมนรกที่ต้องใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางอาชญากรที่ชั่วร้ายที่สุดในหัวเซี่ยนายท่านลำบากแล้วไม่มีอะไรหรอกตลอด3 ปีที่ผ่านมาเข็มสะกดวิญญาณของข้าใกล้จะสมบูรณ์แบบแล้วเข็มทองช่วยชีวิตแม้แต่พญายมก็ไม่อาจแย่งชิงเข็มเงินปลิดชีพแม้แต่เทพเสียนก็ไม่อาจช่วยบัดนี้ความเป็นความตายของปุถุชนล้วนตัดสินได้ด้วยความคิดเพียงชั่ววูบของข้าคนที่พวกเจ้ามองว่าอันตรายถึงขีดสุดก็เป็นเพียงมดปลวกในสายตาข้าเท่านั้นแค่กลเม็ดง่ายๆก็เพียงพอที่จะทำให้พวกมันสยบยินดีด้วยนายท่านจากนี้ไปนับแต่วันนี้หวังปอได้สวมแหวนราชาอย่างเป็นทางการและรับหน้าที่เป็นหมอเทวดาแห่งหอมังกรหมอรักษาคนรักษาใจและยังรักษาโลกหยุนจิงประสบปัญหาฝังรากลึกมานานหลายปีถึงเวลาต้องใช้ยาแรงรักษาแล้วการแต่งงานของคุณกับชิวเยี่ยนควรจะถูกกำหนดลงในตารางเวลาด้วยเช่นกันท่านพ่อหลวงชิวเยี่ยนทายาทของปรมาจารย์ยุทธเรากำลังคุยเรื่องสำคัญกันอยู่ไม่ใช่หรือทำไมถึงยกเรื่องนี้ขึ้นมาเหตุการณ์สำคัญในชีวิตของคุณคือเรื่องสำคัญยิ่งหลวงเซียวหลงปรมาจารย์ยุทธแห่งหัวเซียนพวกคุณ2 คนเป็นคู่รักวัยเด็กเป็นคู่สร้างคู่สมที่สวรรค์ประทานมาเมื่อหวังปอรับตำแหน่งหมอเทวดาสำเร็จพวกคุณก็จะแต่งงานกันและข้าก็คงไม่มีอะไรต้องเสียใจแม้ต้องตายถั่วลิสงเมล็ดทานตะวันน้ำแร่ผลไม้เครื่องดื่มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปรถไฟขบวนนี้จะถึงยุนจิงในอีก3 ชั่วโมงกว่าต่อนี่เป็นรอบสุดท้ายของตู้เสบียงแล้วรีบซื้อตอนนี้เลยถ้าต้องการอะไรท่านครับอีกไกลกว่าจะถึงสถานีนั้นซื้อบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปสักถ้วยไหมเท่าไหร่ถ้วยละ5 หยวนไม่ต้องทอนถั่วลิสงเมล็ดทานตะวันน้ำดื่มน่าสนใจข้าอยากเห็นนักว่าเจ้าจะยอมทุ่มทุนแค่ไหนเพื่อจะกำจัดข้าท่านครับแสดงบัตรประจำตัวของท่านให้ข้าดูหน่อยเจ้าคือคนที่เพิ่งออกจากคุกมางานหรือมีปัญหาอะไรหรือไม่เลยแต่ข้าจะคอยเฝ้าดูทุกอย่างก้าวของเจ้า The film อย่า was คิดตัวผิดเชียว translated and narrated by M Media. เจ้ามาผิดที่นั่งแล้วกลับไปที่นั่งของเจ้าซะรับทราบครับเจ้าหน้าที่ขอโทษด้วยนะสหายยุติเบ็ดแล้วถึงตาเจ้าแล้วแม่นางระวังตัวด้วยใครเป็นคนสอนเจ้ามาข้าบอกเจ้าแล้วว่าข้าจะคอยเฝ้าดูเจ้าอยู่ข้าแค่เดินออกมาเพียงชั่วครู่เจ้าก็ก่อเรื่องขึ้นมาเสียแล้วเลิกแสดงละครเสียทีเจ้าไม่เหนื่อยบ้างหรือเจ้าหมายความว่าอย่างไรทั้งพนักงานขับรถตำรวจบนรถไฟกรรมกรเด็กน้อยเจ้าเหมาขบวนรถไฟทั้งคันนี้เพียงเพื่อจะลอบสังหารข้าหรือข้ารู้สึกเป็นเกียรติจริงๆเจ้าวางยาในบะหมี่เพื่อปิดผนึกพลังภายในของข้าเจ้าเล็งจุดเสริมเหมือนที่ข้อมือเพื่อทำลายแขนของข้าและกดจุดจงเฟิงที่เท้าเพื่อทำลายขาของข้าแต่สิ่งที่ข้าคาดไม่ถึงคือการใช้ไม้เสียบลูกชิ้นทิ่มแทงดวงตาเพื่อทำให้ข้าตาบอดพวกเจ้ามันพวกใจดำอำมหิตพวกเจ้าไร้ซึ่งศีลธรรมโดยสิ้นเชิงเจ้าฉลาดมากน่าเสียดายที่ท้ายที่สุดแล้วเจ้าข้อนี้ไม่พ้นตาข้าที่ข้าคุมเอาไว้พี่น้องทั้งหลายเลิกเสแสร้งได้แล้วชักอาวุธของพวกเจ้าออกมาจับมันไม่เร็วไม่น่าแปลกใจที่พวกเขาบอกว่าเจ้าเป็นคนที่รับมือได้ยากวิชาคืนเยาว์วัยภายใน1 นาทีข้าต้องการเห็นเลือดของเจ้าเปื้อนไปทั่วรถม้านี้นางแม่มดเท่าเจ้ามันขาตกเลือดเย็นและไร้ซึ่งความเป็นมนุษย์โดยสิ้นเชิงเห็นได้ชัดว่าสวรรค์ไม่ยุติธรรมในเมื่อเป็นเช่นนั้นข้าจะทำหน้าที่แทนสวรรค์เองบอกข้ามาใครคือเจ้านายเบื้องหลังของเจ้านอกจากสวีสื่อเฉียแล้วยังมีใครอีกบุตรสาวคนโตของตระกูลหลัวชิวเยี่ยนหวังปอ
ชิวเยี่ยนทำไมถึงเป็นเจ้า คำถามนั้นข้าควรจะเป็นคนถามเจ้าไม่ใช่หรือ3 ปีก่อนเจ้าทำอะไรลงไปกันแน่ ชิวเย็นอย่าเสียเวลาพูดกับมันเลยคนเนรคุณเช่นนี้จะมีวันยอมรับความผิดของตัวเองได้อย่างไร สวีห้าว หวังปอมเมื่อ3 ปีก่อนแค่ที่เจ้าสังหารปรมาจารย์ยุทธยังไม่พอหรือวันนี้เจ้ายังฆ่าทุกคนบนรถไฟขบวนนี้อีกเจ้ามานำมาหิตจริง ชิวเยี่ยนเจ้าก็คิดแบบนั้นด้วยหรือ หวังป๋อข้าถามเจ้าเถิดท่านพ่อของข้าปฏิบัติต่อเจ้าอย่างไร ความเมตตาของเขาดั่งขุนเขา เขาปฏิบัติกับข้าประหนึ่งลูกในไส้ แล้วข้าปฏิบัติต่อเจ้าอย่างไร ด้วยความรักที่ลึกซึ้ง ด้วยความภักดีที่ไม่มีวันสั่นคลอน เจ้าเติบโตมาในบ้านของข้าตั้งแต่ยังเด็กท่านพ่อของข้ามอบสิ่งที่ดีที่สุดเท่าที่เขามีให้กับเจ้า และนับตั้งแต่ข้าเริ่มรู้ความข้าก็มองเจ้าเป็นชายเพียงคนเดียวของข้าไม่เคยทรยศเจ้าตระกูลหลวงไม่เคยทรยศเจ้าแล้วเหตุใดเจ้าถึงกล้าลงมือกับท่านพ่อของข้า ๆชิวเย็นเลิกเสียเวลาพูดกับมันได้แล้วข้ามันให้จบเรื่องไปเสียทีมาเริ่มกันไหมเถอะชิวเย็นข้ารู้ว่าเจ้ายังยึดติดกับความหลังแต่ลองดูมันสิมันไม่คู่ควรกับเจ้าเลยมองไปทั่วทั้งยุนจิงมีเพียงข้าสบีห้าวเท่านั้นที่คู่ควรจะเป็นที่พึ่งให้เจ้าลงมือเลย สวีห้าว เจ้าคิดว่าเจ้าคู่ควรหรือ ข้าไม่คู่ควรแล้วเจ้าคิดว่าเจ้าคู่ควรหรือไม่ต้องพูดถึงเรื่องที่ตอนนี้เจ้าเป็นแค่ฆาตกรธรรมดาคนหนึ่งต่อให้เมื่อ3 ปีก่อนเจ้าก็เป็นได้แค่สุนัขที่ตระกูลหลูเลี้ยงไว้เท่านั้นอย่าได้คิดว่าข้าจะเล่ห์เหลี่ยมประจบสอบพ่อและเที่ยวขอเศษอาหารกินเจ้าจะสามารถหลอกปรมาจารย์ยุทธได้เจ้าคิดว่าตัวเองจะบิดเบือนความจริงได้งั้นหรือเจ้าคิดว่าเจ้าจะสามารถลอกน้อมนอกและปิดฟ้าได้หรือไงข้าจะบอกอะไรให้นะหวังปอสุนัขก็คือสุนัขต่อให้มันจะส้มหน้ามนุษย์มันก็ไม่มีวันเป็นคนไปได้ เจ้าเบื่อที่จะมีชีวิตอยู่แล้วหรือไร สวีห้าวเจ้าหมายความว่าอย่างไร ชิวเยี่ยนข้ารู้ใจเจ้าแต่ข้าพุ่งตระหนักได้ว่าการฆ่ามันตอนนี้คงเป็นการปล่อยมันเป็นง่ายเกินไป แล้วเจ้าต้องการจะทำอย่างไร The film แม้หวัง was ปอจะถูกตัดสินความผิด translated เมื่อ3 ปี and ก่อน narrated by และ M ถูกโยนลงขุมน Media. รกนิรันดร์ตลอด3 ปีที่ผ่านมานี้ตระกูลใหญ่ในยุนชิงต่างกันข้าเกี่ยวกับการจับผิดคนปรมาจารย์ยุทธหลูเสี่ยวหลงแทนที่จะฆ่ามันที่นี่เราควรฆ่ามันกลับไปที่ยุนชิงข้าจะนำม้วนคำพิกับเล่ปีศาจออกมาและเรียกตระกูลใหญ่มาเพื่อไต่สวนต่อหน้าสาธารณชนเราจะมาดูว่าความยุติธรรมจะปรากฏ ปล่อยให้เขามีชีวิตอยู่ก็มีแต่จะสร้างปัญหาสู้เราสังหารเขาเสียตอนนี้เลยดีกว่าทิ้งศพไว้ให้ข้าจัดการเองข้าจะจัดการให้สะอาดและรวดเร็ว ไม่ต้องรีบดูมันสิมันโดนกระสุนจากเจ้าไปมันกลายเป็นคนที่การไปแล้วการไต่สวนสาธารณะสามารถล้างแค้นให้พ่อเจ้าได้และที่สำคัญกว่านั้นมันจะช่วยสถาปนาอำนาจของตระกูลสวีข้าอยากเห็นจริงๆว่าในการไต่สวนนั้นจะมีใครกล้าขัดขืนตระกูลสวีและลุกขึ้นมาปกป้องให้เด็กนี้ คุณชายห้ามีวิธีของท่านจริงๆ ถ้าเช่นนั้นเราจะทำตามที่เจ้าว่าเมื่อรถไฟมาถึงหยุนจริงข้าคงต้องรบกวนให้เจ้าล่วงหน้าไปก่อนเพื่อรวบรวมตัวแทนจากตระกูลใหญ่ทั้งหลายที่ถงตระกูลสวีส่วนคนผู้นี้ข้าจะคุมตัวเขาไปเอง ชิวเยี่ยนเรากำลังจะแต่งงานกันทำไมต้องเป็นทางการกับสามีตัวเองขนาดนั้นล่ะ อย่าเพิ่งรีบร้อนไปเลยคุณชายห้าวให้ข้าได้ล้างแค้นให้ท่านพ่อก่อนแล้วค่อยว่ากันเรื่องอื่น ไม่ต้องห่วงการแต่งงานของเราเป็นที่แน่นอนแล้วข้าไม่รีบเจ้ารู้ได้อย่างไร ว่าข้าจะเล่นตามละครของเจ้า เราอยู่ด้วยกันมาหลายปีขนาดนี้หากเราไม่มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งถึงเพียงนั้นข้าคงสังหารเจ้าทิ้งไปนานแล้วแล้วค่อยจบชีวิตตนเองตามไปนั่นไม่เป็นการจบเรื่องทุกอย่างหรือ วินาทีที่เจ้าเหนี่ยวไกใส่ข้าก็รู้แล้วว่าเจ้ากำลังแสดง อีกอย่างเจ้าเป็นถึงลูกสาวของปรมาจารย์ยุทธหากเจ้าต้องการจะฆ่าข้าจริงๆข้าคงไม่มีทางรอดและข้าก็ไม่มีความปรารถนาที่จะหลบซ่อน แต่เอาเรื่องนั้นพักไว้ก่อนเถอะเราอยู่กันเพียงลำพังเจ้าต้องหนีไปในขณะที่ยังมีโอกาส หนี แผนเดิมของข้าคือการให้เจ้าแซงทำเป็นตายแล้วหาโอกาสพาเจ้าออกไปจากที่นี่ เจ้าอย่าได้คิดเฉียวว่าข้าออกจากขุมนรกนิรันดร์มาเพียงเพื่อจะวิ่งหนีเอาตัวรอด ข้ารู้ว่าเจ้าตั้งใจจะทำอะไรแต่ตระกูลสวีกำลังอยู่ในช่วงรุ่งโรจน์ถึงขีดสุดการโค่นล้มพวกเขาไม่ใช่สิ่งที่ทำได้ในชั่วข้ามคืนเจ้าต้องออกจากหยุนจริงไปก่อนเราค่อยหาทางอื่นกันทีหลัง ตระกูลใหญ่ในหยุนจริงทุกวันนี้สำหรับข้าแล้วก็เป็นเพียงมดปลวกข้าปล่อยให้พวกมันเสวยสุขมา3 ปีแล้ว ถึงเวลาต้องชำระบัญชีแค้นเสียทีอีกอย่างข้าให้เจ้าต้องรอมา3 ปีแล้ว และข้าจะไม่จากเจ้าไปไหนอีก หวังป๋อเจ้าแน่ใจแล้วจริงหรือ เจ้าไม่เชื่อข้าหรือ ได้ในเมื่อเจ้าตัดสินใจแล้วในฐานะภรรยาของเจ้าข้าจะยืนเคียงข้างเจ้าจนถึงที่สุด
คุณชายแขกส่วนใหญ่มาถึงแล้วแต่ถ้าคุณเซินและถ้าคุณหลัวซ้อมเพียงคนรับใช้มาเข้าร่วมเท่านั้นมันไม่สำคัญหรอกถ้าพวกเขาไม่อยากมาก็ปล่อยให้พวกเขาอยู่ห่างๆไปเมื่อข้ากำจัดไอ้สวัสดิ์วังปอนี้ได้แล้วพ่อกับข้าก็จะจัดการกับพวกมันในเวลาที่เหมาะสมท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีเงียบหน่อยข้าเรียกพวกท่านมาที่นี่ในวันนี้คือจุดประสงค์เดียวคือร่วมตระกูลใหญ่ของยุนจิงให้ตันดึงและจัดการไต่สวนสาธารณะสำหรับคนชั่วผู้นี้นำม้วนคัมภีร์กับเล่ปีศาจของตระกูลสวีออกมาเมื่อม้วนคัมภีร์กับเล่ปีศาจถูกเปิดเผยทุกฝ่ายจะมารวมตัวกันเพื่อเผชิญหน้ากับศัตรูร่วมของเราและลงแทนคนทรยศไปด้วยกัน ผู้นำตระกูลส่วนหนึ่งในตระกูลผู้มีอิทธิพลแห่งหยวนจิง ข้าอยากรู้ว่าคนชั่วคนไหนกันที่จะถูกพิพากษาในวันนี้นำตัวนักโทษหวังพอเข้ามาอย่างที่พวกท่านเห็นกันชายผู้นี้คือฆาตกรผู้สังหารปรมาจารย์ยุทธผู้สังเกตลูเซียหลงเขาถูกโยนลงไปในคุกนรกนิรันดร์เมื่อ3 ปีก่อนหวังปอตลอด3 ปีในคุกเขาไม่แสดงความสำนึกผิดเลยเอาแต่คิดว่าจะหนีออกไปได้อย่างไรเมื่อวานนี้เองชายผู้นี้สามารถแหกคุกออกมาได้และสังหารผู้คนบนรถไฟทั้งขบวนซึ่งเป็นผู้บริสุทธิ์หากชี้ยิ่งกับข้าไปไม่ทันเวลาผลลัพธ์ที่ตามมาคงคาดไม่ถึง สวีห้าวความสามารถในการบิดเบือนความจริงของเจ้าถึงขั้นสูงส่งขึ้นอีกระดับแล้วอย่าได้พยายามโต้แย้งท้ายไปแล้วฟังการไต่สวนซะเจ้าเพียงแค่ต้องยอมรับผิดและรับโทษตามกฎหมายหากนี่คือการพิจารณาคดีเช่นนั้นข้าก็น่าจะมีสิทธิ์แก้ต่างเจ้ากล่าวหาลอยๆและปฏิเสธที่จะให้มีการโต้แย้งนี่คือการพิจารณาคดีหรือเจ้าแค่กำลังประกาศว่าข้ามีความผิดกันแน่เจ้าเข้าใจผิดแล้วหวังปอข้อเท็จจริงยังไม่ชัดเจนตระกูลหลีหนึ่งในตระกูลผู้มีอิทธิพลแห่งหยวนจิงซึ่งนั่นคือเหตุผลว่าทำไมจึงต้องมีการแก้ต่างความผิดของเจ้าเป็นที่ประจักษ์แก่ทุกคนใต้ล่ะจะเปลืองน้ำลายไปทำไมเป็นที่รับรู้ทั่วใต้ล่าช่างเป็นคำกล่าวที่สวยหรูเสียจริงตามตันกะของเจ้าหากคำโกหกถูกแพร่กระจายออกไปมากพอและเป็นที่รับรู้ของผู้คนมากพอแม้แต่คำโกหกก็กลายเป็นความจริงได้ไม่มีใครในพวกเจ้าที่เห็นการตายของปรมาจารย์ยุทธและไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์บนรถไฟพวกเจ้าไม่ได้อยู่ที่นั่นแต่กลับตัดสินคดีความเพียงเพราะคำพูดลอยๆของสวีห้าวพวกเจ้าถึงกับกล้าตัดสินความผิดเชียวหรือข้าสงสัยนักว่าพวกเจ้าโง่เขลาหรือชั่วช้ากันแน่เจ้าต่างหากที่กำลังไปสีเรื่องเมื่อ3 ปีก่อนนั้นจบไปนานแล้วถ้าพวกข้าไม่เมตตาเจ้าคงตายและถูกฝังไปนานแล้วแต่ในเมื่อข้านำม้วนคัมภีร์กับเล่ปีศาจออกมาในวันนี้ข้าจะไม่ปราณีอีกต่อไปท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีโปรดลงนามในม้วนคัมภีร์และแสดงจุดยืนเพื่อลงโทษคนชั่วผู้นี้ร่วมกันใครบังอาจใส่ร้ายนายท่านของข้าพวกเจ้ากำลังหาที่ตายลินเชียวเจ้าควรจะรับใจอยู่ข้างกายพวกข้าเจ้ามาทำอะไรที่นี่แน่นอนว่าข้ามาที่นี่เพื่อเปิดเผยความจริงและกู้ชื่อเสียงให้นายท่านข้าต้องให้เจ้ามาพิสูจน์ความบริสุทธิ์ให้ข้าหรือท้ายไปนายท่านผู้ใต้บังคับบัญชาของท่านมาถึงช้าไปหวังว่าท่านจะยกโทษให้ไม่ต้องมีพิธีรีตองทำในสิ่งที่เจ้าต้องทำเถอะอะไรนะนี่คือหลักฐานที่ข้ารวบรวมมาตลอด3 ปีที่ข้าใช้ชีวิตอยู่ในตระกูลสวีหลักฐานทุกอย่างที่เกี่ยวกับอาชญากรรมของตระกูลสวีหลักฐานเหล่านี้เพียงพอที่จะทำให้ตระกูลสวีพินาศยิ่งไปกว่านั้นตลอด3 ปีที่ผ่านมา2 พ่อลูกมีไว้ใจข้าอย่างสุดซึ้งและพวกมันไม่เคยปิดบังแผนการลับจากข้าเลยพวกมันไม่เคยระแวงข้ามีทั้งวิดีโอและบันทึกเสียงมากมายที่เพียงพอจะพิสูจน์ได้ว่าเมื่อ3 ปีก่อนผู้อยู่เบื้องหลังคดีนี้อย่างแท้จริงไม่ใช่ใครอื่นนอกจาก2 พ่อลูกตระกูลสวีเจ้าคือฆาตกรตัวจริงที่สังหารปรมาจารย์ยุทธได้ดีมากหวังปอเจ้ามีเล่ห์เหลี่ยมไม่เบาเลยนะแม้แต่ตอนที่อยู่ในคุกเจ้ายังสามารถแอบส่งสายลับเข้ามาในบ้านข้าและซ่อนนางไว้ที่นานถึง3 ปีข้าประเมินเจ้าต่ำไปเจ้าประเมินค่าตัวเองสูงเกินไปมานานเกินไปแล้วเจ้าคิดว่าการหาสุนัขสักตัวมาคอยรวบรวมคำพูดไร้สาระจะสามารถควบคุมตระกูลสวีของข้าได้งั้นหรือฟันพิทลตอนนี้ตระกูลสวีคือตระกูลอันดับ 1ในยุนจิงอิทธิพลนั้นกว้างขวางนักต้องให้ตระกูลเซินและตระกูลหลู่ร่วมมือกันพวกเขาก็ยังไม่มีวันเอื้อมถึงเจ้าคิดว่าเจ้าเป็นใครกันถึงกล้าตั้งตัวเป็นศัตรูกับตระกูลสวีการที่อาชญากรรมจะเกิดขึ้นหรือไม่เกี่ยวกับว่าตระกูลจะใหญ่โตเพียงใดในเมื่อหลักฐานมัดตัวแน่นหนาเช่นนี้เจ้าจะบอกว่าเพียงเพราะตระกูลสวีของเจ้ามีอำนาจเจ้าก็อยู่เหนือกฎหมายงั้นหรือลินเชียวเจ้าควรจะรู้ไว้ว่าข้าเป็นคนที่ทรยศข้าที่สุดคนสุดท้ายที่ทำแบบนั้นถูกโยนให้มาปากินทั้งเป็นเจ้าจะเป็นไรต่อไปสมัยนี้วิดีโอสามารถตัดต่อได้ข้อความสามารถสร้างขึ้นมาได้และทุกอย่างสามารถทำแปลนได้พวกท่านจะยอมหันหลังให้ตระกูลสวีของข้าเพราะเรื่องที่น่ากังขามีจริงๆหรือไม่จริงแน่นอนเรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อ3 ปีก่อนอีกอย่างใครจะไปรู้ว่าหลักฐานนี้เป็นของจริงหรือของปลอมผู้นำตระกูลทุกคนที่อยู่ที่นี่ไม่ใช่เด็ก3 ขวบนะผู้นำตระกูลเฉินหนึ่งในตระกูลผู้มีอิทธิพลแห่งหยวนจิงพวกเขาต่างเข้าใจถึงนัยยะของเรื่องนี้ดีอยู่แล้วตระกูลหลี่ได้ให้คำมั่นสัญญาไว้แล้วว่าจะปฏิบัติตามแนวทางของตระกูลสวีเจ้าจะมาคาดหวังให้พวกเราเป็นจุดยืนเพียงเพราะคำกล่าวอ้างฝ่ายเดียวของเจ้าได้อย่างไรสวีห้าเป็นเพียงเงาที่ตามหลอกหลอนแต่พวกเจ้ากลับแห่กันไปหาเขาข้าได้นำเสนอทั้งพยานบุคคลและพยานวัตถุแล้วแต่พวกเจ้ากลับเรียกมันว่าคำกล่าวอ้างฝ่ายเดียวดูเหมือนว่าในหอแห่งนี้วันนี้จะไม่มีผู้บริสุทธิ์หลงเหลืออยู่เลยเอาละวังปอเรื่องมา3 ปีก่อนเจ้าอาจจะแทบไปได้แต่เจ้านี่เรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อวานไม่พ้นหรอกเมื่อวานงั้นหรือเจ้ากล้าดียังไงถึงพูดถึงเหตุการณ์รถไฟนั่นสำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้มีคนหนึ่งที่สามารถเป็นพยานให้กับเหตุการณ์ทั้งหมดได้ชิวเยี่ยน
ถึงตาจะพูดแล้วบอกทุกคนไปว่าไอ้สัตว์ร้ายนี่ทำอะไรเมื่อวันนี้บอกพวกเขาไปว่ามันทำอะไรลงไป เขาไม่ได้ทำอะไรผิด เขาเพียงแค่ถูกไล่ล่า และทำไปเพื่อป้องกันตัวเท่านั้น ชิวเยี่ยนนี่มันหมายความว่าอย่างไร เมื่อหวังป๋อกลับมายังหยุนจิงหลังจากได้รับการปล่อยตัว สวีห้าวก็ล่วงรู้ จึงรีบเช่ารถไฟทันที รวบรวมสมุน และวางตะข่ายที่หลบหนีไม่ได้ ตั้งใจจะซุ่มโจมตีหวังป๋อบนรถไฟ น่าเสียดายที่ฝีมือของเขายังไม่ถึงขั้น คนของตระกูลสวีถูกกวาดล้างจนหมดสิ้น เจ้ากำลังพูดจะไรสาระ ข้ามีบันทึกการติดต่อของเรา และแม้แต่แผนการรบที่เจ้าเขียนด้วยลายมือของเจ้าเอง เจ้ายังจะปฏิเสธอีกหรือ ดีมากหมวดชิวเยี่ยนข้าไม่เคยคาดคิดเลยว่าวันนี้เจ้าจะยังคงเข้าข้างมันความทุ่มเททั้งหมดที่ข้ามีให้เจ้ามันสูญเปล่าจริง ความจงรักภักดีงั้นหรือ ความจงรักภักดีของเจ้า คือการฉวยโอกาสตอนที่ท่านพ่อของข้าจากไป เพื่อกดขี่ตระกูลหลวงของข้าอย่างต่อเนื่อง และกลืนกินทรัพย์สินของเรา ความจงรักภักดีของเจ้า คือการเห็นข้ายืนหยัดอยู่เพียงลำพังไร้ที่พึ่ง และบังคับให้ข้าแต่งงานกับเจ้า ความจงรักภักดีของเจ้า คือการดูหมิ่นคนรักของข้า สังหารบิดาบังเกิดเกล้าของข้า และขโมยทรัพย์สินของข้าไป สวีห้าว เศษสวะไร้ยางอายอย่างเจ้า กล้าดียังไงมาพูดเรื่องความจงรักภักดีกับข้า ๆนั่นก็หมายความว่าเจ้าแค่แซงทำเป็นดีกับข้ามาตลอดคอยวางแต่เล่นงานข้ามาตลอดสินะ ตั้งแต่ต้นจนจบ ข้าไม่เคยสงสัยในตัวหวังป๋อ และข้อเท็จจริงก็พิสูจน์แล้วว่า ข้าตัดสินใจถูกแล้ว ดีมากหมวดชิวเยี่ยนในเมื่อเจ้ายังยิ้มกรานที่จะติดตามชายผู้นี้และไม่สนใจแม้แต่ความรุ่งเรืองหรือล่มสลายของตระกูลหลวงนั่นก็อย่ามาโทษว่าข้าใจร้ายเอาละข้าจะไม่เสียใจอีกต่อไปเหตุการณ์เมื่อ3 ปีก่อนเป็นฝีมือของตระกูลสบีข้าจริงๆแล้วยังไงล่ะ หากเจ้าสำนึกในความผิดของตนแล้ว ก็จงปลิดชีพตนเองเพื่อชดใช้เสีย ข้าหูฝาดไปหรือเปล่าเจ้าจะบอกให้ข้าจบชีวิตตัวเองเพื่อชดใช้ความผิดนั้นหรือ หากเจ้าฆ่าตัวตายเดี๋ยวนี้ข้าจะปล่อยให้ตระกูลสบีมีชีวิตอยู่ต่ออีกวันมิเช่นนั้นตระกูลสบีจะถูกกวาดล้างในคืนนี้ เจ้ามันซื่อจนน่ารักจริงๆเจ้าคิดจริงๆหรือว่าทำไมข้าต้องยอมรับอย่างเปิดเผยว่าข้าเป็นคนฆ่าชีวิตใครบอกข้ามาสิว่าที่พวกเจ้าได้ยินเมื่อกี้คืออะไรใครเป็นคนฆ่าปรมาจารย์ยุทธอาวุโส The film was Let Raiden kon translated kohe, kate kam and portien bon rofai. narrated by M Media. พวกเราได้ยินมาอย่างชัดเจนหวังปอสังหารปรมาจารย์ยุทธอาวุโสหลักฐานมัดตัวแน่นาความผิดของเขาไม่อาจให้อภัยได้เขาจะต้องได้รับโทษสูงสุดนั่นถูกต้องแล้วข้าก็ได้ยินมาเช่นกันเจ้าหวังปอคือฆาตกรเหตุการณ์บนรถไฟขบวนนั้นคือบาปที่เจ้าก่อขึ้นด้วยตัวเองพวกเราก็สามารถเป็นพยานให้เรื่องนั้นได้เช่นกันถ้าเป็นแบบนั้นก็โปรดลงชื่อของพวกเจ้าลงในมนต์คัมภีร์กับเล่ปีศาจซะ สุนหลีเฉิน ข้าเป็นพ่อบ้านของตระกูลเซินและข้าสามารถลงดาวในนามของตระกูลเซินเพื่อยืนหยัดเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกับตระกูลสวี เซิน ข้าเป็นพ่อบ้านของตระกูลหลัวแม้ว่าผู้นำตระกูลจะยังไม่ได้เอ่ยปากแต่ข้าเชื่อว่าต่อให้ท่านอยู่ที่นี่ท่านก็คงเห็นด้วยกับการตัดสินใจของข้า หากเจ้ากล้าเซ็นมัน ข้าจะไล่เจ้าออกเดี๋ยวนี้ คุณรู้หรอผู้นำตระกูลหลัวคนปัจจุบันคือพี่สาวของคุณหลัวหมิงลี่ข้าเป็นคนของท่านและข้าไม่อยู่ภายใต้อำนาจการตัดสินของเจ้า หลัว เข้าใจหรือยังนี่คือช่องว่างระหว่างเจ้ากับข้าตระกูลบางแห่งหยุนชิงยินดีจะลงนามในคัมภีร์เพื่อร่วมกำจัดคนชั่วผู้นี้ ตระกูลซ่งแหงยุนจิงขอสนับสนุนคุณชายสวี ในการพิจารณาคดีต่อหน้าสาธารณชนของเจ้าขุนชั่วหวังป๋อตระกูลหยางแหงยุนจิงทั้งตระกูลยินดีที่จะยืนหยัดเคียงข้างตระกูลสวี หวังป๋อเจ้าคนชั่ว ความผิดของเจ้าสมควรตายฆ่ามัน ข้ามัน ดี เจ้าทำได้ดีมาก ข้าให้โอกาสเจ้าแล้วแต่เจ้ากลับไม่รู้จักคว้ามันไว้ แม้จะเผชิญหน้ากับความจริง เจ้าก็ยังยืนกรานที่จะเรียกหวังว่าเป็นม้าทำตัวเป็นสมุนของความชั่วร้าย หยุนจริงในสภาพนี้ไม่มีความยุติธรรมหลงเหลือให้กล่าวถึงอีกต่อไป มันสมควรได้รับการชำระล้างอย่างแท้จริง เจ้ากำลังเผชิญหน้ากับความตายแต่ยังปากดีอยู่อีกนะนั้นข้าจะสังหารเจ้าด้วยมือข้าเองไปอ้อนวอนขอความบริสุทธิ์กับพญายมในนรกเถอะในเมื่อพวกเจ้าทุกคนลงนามกันครบแล้วพิธีกับไล่ปีศาจถือว่าเสร็จสมบูรณ์วันนี้ข้าสวีฮาวจะทำหน้าที่แทนสวรรค์เพื่อพดุงความยุติธรรมและประหารในคนชั่วหวังปอขอให้พวกท่านทุกคนเป็นพยาน เจ้ากล้าหรือ เป็นไปไม่ได้เจ้าถูกยิงที่หน้าอกข้าเห็นกับตาตัวเองเจ้ายังจะสามารถคู่จอมพลังเพื่อใช้ขิมพวกนั้นได้ยังไงนางผู้ยิงสายเลว
ข้าให้โอกาสพวกเจ้าทุกคนแล้วแต่พวกเจ้ากลับไม่เห็นข้าข้าหวังปอขอสาบานณที่นี้ผู้ใดที่ลงนามในม้วนคัมภีร์นี้จะต้องถูกสังหารโดยไม่มีข้อยกเว้นเจ้าช่างใจกล้านะเจ้ากล้าดียังไงมาลบหลู่คัมภีร์กับไล่ปีศาจของตระกูลสวี ตระกูลสวีเคยร่วมต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหลกับหอมังกรทั่วแผ่นดินปกป้องหัวเสียและสร้างวีรบุรุษมากมายนั่นคือเหตุผลที่หอมังกรประทานคัมภีร์นี้ให้แต่บัดนี้ม้วนคัมภีร์ขับไล่ปีศาจฉบับนี้กลับเต็มไปด้วยรายชื่อของพวกคนขี้ขลาดตาขาวในหยุนจริงช่างเป็นเรื่องตลกร้ายที่น่าสมเพชนัก เจ้าช่างใจกล้านะอาศัยพิมพ์วิชาไสยศาสตร์ชั่วร้ายที่เจ้าฝึกฝนมาเจ้าก็ไม่ยืนพ้นคำเรศอะไรอยู่ที่นี่และดูหมิ่นหอมังกร เข็มสะกดวิญญาณคือวิชาลับที่สืบทอดมาจากหมอเทวดามันเปลี่ยนไปด้วยพลังและความบริสุทธิ์สูงสุดมีเพียงผู้ที่มีจิตใจเที่ยงธรรมและกล้าหาญเท่านั้นจึงจะฝึกฝนได้มีเพียงคนชั่วช้าสามัญเท่านั้นที่จะเรียกมันว่าวิชามาร เจ้าเท่าฉันอย่าไปฟังคำโอ้อวดของมันเข็มสะกดวิญญาณพวกนี้มันคืออะไรกันแน่ข้าไม่เคยได้ยินมาก่อนอีกอย่างวิชาศักดิ์สิทธิ์ของหมอเทวดาจะทุบไถ่โทษให้คนยำมันได้อย่างไร ผู้กบในกะลาลองถามเจ้าสุนัขที่นอนอยู่บนพื้นนั่นดูสิว่าสิ่งนี้คืออะไร3 ปีก่อนมันใช้เล่ห์เหลี่ยมทุกวิถีทางเพื่อชิงวิชานี้ไปจากข้าใน3 ปีนั้นมันยังไม่แม้แต่จะเรียนรู้พื้นฐาน อย่าได้ใจให้มากนักเรื่องมันยังไม่จบ เส้นชีพจรที่มือทั้ง2 ข้างของเจ้าถูกตัดขาดเจ้ากลายเป็นคนพิการไปแล้วเจ้ายังคิดจะขัดขืนอีกหรือ ถ้าข้าจำไม่ผิดแม้ว่าเข็มสะกดวิญญาณจะมีอนุภาพไรกาแต่มันก็มีจุดอ่อนที่ร้ายแรงอยู่หนึ่งอย่างนั่นคือมันสู้พลังของผู้ใช้มากเกินไปเจ้าใช้เข็มไปกับข้าแล้ว2 เล่มหากเจ้าฝืนใช้มันอีกครั้งเจ้าจะต้องได้รับผลสะท้อนกลับอย่างสะสมเจ้าไม่มีภัยตายหรือให้เลิศแล้ว หวังป๋อสิ่งที่เขาพูดเป็นความจริง เป็นความจริง ไม่เป็นไรหรอกข้าอยู่นี่แล้วหากพวกเขาต้องการทำร้ายเจ้าพวกมันจะต้องก้าวข้ามศพข้าไปก่อน ท่านเจ้าหอท่านไปก่อนเถอะพวกเราจะคุมกันท่านถอยเอง คนชั่วก็คือคนชั่ววันยังคำผู้จะมาตั้งนานสุดท้ายเจ้าก็ทำได้แค่ลบยุลังผู้หญิงเหมือนพวกขี้ขลาดใครก็ได้สังหารมันให้ข้า The film was translated and narrated by M Media.เป็นไปได้อย่างไรพวกเจ้าจะยืนบู๊กันอยู่ทำไมเข้าไปร่วมจัดการมันพร้อมกันคุณชายสวีพวกเราเป็นนักธุรกิจพวกเราไม่รู้วิธีต่อสู้คุณชายสวีข้าทำแก่และอ่อนแอข้าอายุน้อยกว่านี้สัก20 ปีข้าคงจะสู้เพื่อแทนอย่างแน่นอนแต่ในสถานการณ์ตอนนี้พวกขี้กา2 คนนี้เมื่อถึงเวลาที่ต้องช่วยคุณชายสวีออกจากสถานการณ์ลำบากไม่มีใครในพวกเจ้ากล้าพอที่จะก้าวออกมาเลยเลิกพูดจาไร้สาระได้แล้วถ้าเจ้าเก่งนักก็ทำเองสิสุภาพบุรุษไม่ต่อสู้กับสตรีคุณชายสวีมีแผนการของเขาอยู่แล้วไม่ใช่หน้าที่ของข้าที่จะไปเข้าใกล้ไร้ประโยชน์ ชิวเยี่ยนเกิดอะไรขึ้น โรคเก่าของข้ากำเริบอีกแล้วมันเป็นทุกครั้งที่ข้าใช้พลังภายในมากเกินไปและมันต้องมาเกิดเอาตอนนี้พอดีน่าชังนัก เหลียนเฉียวพาชิวเยี่ยนไปอยู่ข้างหลังข้า แต่ท่านเจ้าหอแล้วท่านล่ะ ข้าไม่เป็นไรพวกสวะพวกนี้ทำอะไรข้าไม่ได้หรอก หวังปอต่อให้สวรรค์ก็ช่วยเจ้าไม่ได้เตรียมตัวตายได้เลยพวกเจ้าจะยืนบู๊กันอยู่ทำไมบุกสังหารหวังปอให้ข้าแล้วจับตัวหลู่ชิวเยี่ยนมาเมื่อข้าพาตัวนางกลับไปได้ข้าจะทำให้นางเป็นของข้าให้จงได้มาดูกันว่านายจะกล้าหวังพาเล่นงานข้าอีกหรือไม่ เจ้าเบื่อชีวิตแล้วหรือไง ยังจะเส้นทำเป็นเล่นละครเอาเลยแสดงต่อไปสิก่อนหน้านี้ข้าอาจจะให้ข้าเจ้าอยู่บ้านแต่ตอนนี้เจ้ามีอะไรมาสู้กับข้าอีก เจ้าพูดเองไม่ใช่หรือเมื่อครู่นี้สถานะของเราต่างกันราวฟ้ากับเหวและไม่มีสิ่งที่เรียกว่าความยุติธรรมไม่ใช่หรือไง นั่นสินะแต่ในเมื่อเจ้าพงจะเข้าใจเรื่องนั้นมันก็สายขึ้นไปหน่อยไหม น่าเสียดายที่เจ้าเข้าใจถูกเพียงครึ่งเดียวข้าคือท้องฟ้าและเจ้าคือคนที่ข้ากำลังเหยียบย่ำอยู่ใต้ฝ่าเท้า เจ้าว่าอะไรนะได้ยินที่มันพูดไหมมันคงเสียสติไปแล้วแน่ๆมันกล้าพูดว่าสถานะของมันสูงกว่าข้าคุณชายสวีเลิกเสียเวลาคุยกับมันดีกว่าข้าฟังต่อไปไม่ไหวแล้วถ้ามันยังพูดจาแบบนี้ต่อไปเดี๋ยวมันคงอ้างว่าเป็นมอสเซนอีกแน่
ถูกต้องแล้วข้าคือหมอเทวดา แหวนรักษาแห่งหอมังกรอย่าเพิ่งตื่นตัวไปเลยมันก็แค่แหวนวงหนึ่งไม่ใช่หรือไม่ข้าไม่ได้เข้าใจผิดนี่ไม่ใช่แหวนธรรมดานี่ต้องเป็นแหวนรักษาแห่งหอมังกรแน่เจ้ามันก็แค่ดีแต่บ้าแหวนรักษาแห่งหอมังกรมีเพียงวงเดียวในหัวเสียทั้งหมดแม้แต่ข้าก็เคยได้ยินถึงชื่อไม่เคยเห็นตัวจริงมาก่อนเจ้าพวกนอนมาเลยในกองขยะหนูถ้าอย่างพวกเจ้าคิดว่ามีค่าพอหรือเจ้าไปขุดของพวกนี้มาจากไหนก็อย่าจากตลาดนัดราคาถูกแม้นหรือเจ้าปลาดียังไงมาแอบอ้างแหวนราชา เพียงแค่คำพูดจาดูหมิ่นแหวนราชาก็เพียงพอที่จะทำให้เจ้าได้รับโทษตัดลิ้น ถ้าเห็นแล้วว่าเจ้าคงมาทิ้งทั้งทันถึงได้กูเรื่องไรสาระพวกนี้ขึ้นมาเพื่อถ่วงเวลาและหาโอกาสนี้สินะข้าบอกเลยว่าไม่มีทางนับตั้งแต่เจ้าเข้ามาในประตูนี้จุดจบของเจ้ามีเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนั่นคือเจ้าจะต้องถูกหามออกไปเป็นชิ้น ในเมื่อเป็นเช่นนั้นหอมังกรจงรวมพลท่านแม่ทัพแหวนราชาปรากฏขึ้นแล้วกลุ่มดาวมีใหญ่มาถึงแล้ว เทียนสวีจอมพลแห่งชายแดนเหนือ ประกายแสงเทนสวีนั่นคือหมอเซียนที่กำลังเรียกข้า ขบวนรถของเจ้าชายรออยู่ข้างนอกแล้ว งานเลี้ยงอาหารค่ำจะเริ่มในอีกครึ่งชั่วโมง เอาบีถึงสตรีที่ร่ำรวยที่สุดในหูเซียน เจ้าชายแห่งเปอร์เซียตรัสว่า หลังจากงานเลี้ยงนี้พระองค์ยินดีที่จะมอบอุตสาหกรรมพลังงานครึ่งหนึ่งของเปอร์เซียให้บริษัทของเราเป็นผู้ดูแล7 ดาราไปบอกเจ้าชายว่างานเลี้ยงถูกยกเลิกแต่เจ้าชายทรงรอมาครึ่งปีแล้วนะจู่ๆจะยกเลิกข้าเกรงว่างั้นก็ให้เขารอไปคืนนี้ข้ามีเรื่องสำคัญกว่าต้องทำผู้ชนะเยลเตอร์ เยาจงอัจฉริยะด้านศิลปะการต่อสู้ อัจฉริยุทธเยลเตอร์ชัยชนะติดต่อกัน100 ครั้งทำลายสถิติโลก The film อยาก was ขึ้นสู่จุดสูงสุด translated ในฐานะนัก and สู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด narrated ใน by ประวัติศาสต M ร์ Media. 7 ดาราแขวนอยู่ทางทิศเหนือและเหล่าปีศาจทั้งปวงต้องสยบยอมนี่คือคำสั่งเรียกสาหอมังกรยังมีใครที่ไม่ยอมสยบอีกไหมเข้ามาพร้อมๆกันเลยเข้ามาข้ากำลังรีบ เตรียมเครื่องบินเดี๋ยวนี้ตามข้าไปคารวะหมอเทวดาดาวดวงแรกปรากฏความขัดแย้งย่อมยุติ7 ดาราแห่งหอมังกรเทสบีรับคำสั่ง ดาราที่ 2 ปรากฏกบฏตั้งมอดไหม7 ดาราแห่งหอมังกรอวีเหิงรับคำสั่งดาราที่ 3 ปรากฏโลกล่าต้องสั่นสะเทือน7 ดาราแห่งหอมังกรเหยาจวมรับคำสั่ง ดาวดวงที่ 4 ปรากฏภัยพิบัติถาโถมจากทุกทิศทางเทียนจะเวียนรับคำสั่ง ดาราที่ 5 ปรากฏไฟสงครามลุกโชนเทียนจีรับคำสั่งดาราที่ 6 ปรากฏฟ้าดินต้องแปรเปลี่ยนเทียนเสวียนรับคำสั่ง ดาวดวงที่ 7 ปรากฏถวยเทพทั้งปวงย่อมสั่นสะท้านข้ายารับคำสั่งดวงดาวดวงโตกันทางทิศเหนือและเหล่าปีศาจทั้งปวงจะถูกทำลายสิ้น และเหล่าปีศาจทั้งปวงจะถูกทำลายสิ้น ไอเด็กนี้มันแค่กำลังรับชัดๆชายเล่ห์เหลี่ยมตื้นๆคิดจะหลอกพวกเราเมื่อเด็กๆงานหรือไม่นี่มันไม่ถูกต้องเท่าฉันเจ้ากำลังทำอะไรเจ้าเป็นบ้าไปแล้วหรือ7 ดาราปรากฏขึ้นแล้วท้องฟ้ากำลังจะถล่มลงมา7 ดาราปรากฏตัวขึ้นแล้วท้องฟ้ากำลังจะถล่มลงมาเท่าฉันเจ้ามันขี้กลาดจริงๆทิ้งกับความนี้ดีฟอลเพราะเด็กโนวันซึ่งคนเดียว7 ดาราอะไรกันทำไมข้าไม่เคยได้ยินชื่อนี้มาก่อนแหวนรักษาแห่งหอมังกรพลังที่แท้จริงของมันอยู่ที่ข้อเท็จจริงที่ว่ามันเป็นอุปกรณ์ส่งสัญญาณดาวเทียมเมื่อเปิดใช้งาน7 ดาราแห่งหอมังกรผู้พิทักษ์หัวเสียจะมารวมตัวกันในทันทีทุกครั้งที่สัญญาณถูกส่งออกไปสำเร็จดวงดาวจะส่องประกายขึ้นบนท้องฟ้าทางทิศเหนือบนท้องฟ้าทางทิศเหนือ7 ดาราแห่งหอมังกรตรงนี้ข้าเคยได้ยินชื่อเสียงของพวกเขามาระยะหนึ่งแล้วพวกเขาคือผู้พิทักษ์ที่ทรงพลังที่สุด7 คนของหัวเสียขึ้นตรงต่อเจ้าหอแห่งหอมังกรเท่านั้นทว่าตลอดหลายร้อยปีที่ผ่านมานี้ข้าไม่เคยเห็นภาพเหตุการณ์ที่7 ดาราปรากฏตัวพร้อมหน้ากันเช่นนี้มาก่อนดาราที่1ปรากฏความขัดแย้งมาลายสิ้นดาราที่2ปรากฏการกบฏถูกดับสูญดาราที่3ปรากฏโลกล่าสั่นสะเทือนดาราที่4ปรากฏหายนะดวงดาวจากทุกทิศทางดาราที่5ปรากฏเพลิงสงครามประทุดาราที่6ปรากฏฟ้าดินแปรเปลี่ยนดาราที่7แควนอยู่ในทิศเหนือทุกชาติพบล้วนเงียบนั้นในเมื่อ7 ดาราปรากฏตัวครบถ้วนแล้วนี่คือสัญญาณว่าบารมีแห่งสวรรค์กำลังพิโรธพวกเราจบสิ้นแล้วจบสิ้นกันหมดแล้วหมอเทวดาโปรดเมตตาด้วยข้าได้ล่วงเกินบารมีแห่งสวรรค์และบาปของข้านั้นเกินจะให้อภัย การยอมจำนนตอนนี้อาจจะสายไปหน่อยแต่ก็ยังถือว่ามีความคิดดีกว่าพวกคนข่าวที่บิดเบือนความจริงเหล่านั้น แต่เท่าฉันเจ้ากำลังกราบร้านอะไรกันหากเขาเป็นหมอเทวดาข้าก็คงเป็นบรรพบุรุษของหมอเทวดาผู้นั้นแล้ว
เพียงแค่คำพูดกบฏเหล่านั้นตระกูลหลีของเจ้าทั้งตระกูลก็สมควรถูกกวาดล้างให้สิ้นซาก ข้าดูถูกเจ้า เจ้าคิดว่าเจ้าจะกวาดล้างสายเลือดตระกูลลีเดโมซิงงั้นหรือข้าคิดว่าเป็นข้าต่างหากที่ควรจะเป็นคนกวาดล้างตระกูลของเจ้าให้สิ้นซากอีกอย่างทะเบียนบ้านของเจ้าก็เป็นเพียงกระดาษแผ่นเดียวเท่านั้นการจะกำจัดพวกเจ้าให้หมดสิ้นนั้นเป็นเรื่องง่ายดายและรวดเร็วนักสำหรับข้าพ่อบ้านรับทราบครับท่านไปตรวจสอบดูสิเป็นเรื่องจริงหรือไม่ที่ในท้องฟ้าทิศเหนือจิตดารากำลังส่องแสงเจอตาอยู่เมื่อคู่ข้าได้ตรวจสอบดูอย่างเงียบๆแล้วคงดากระบวยเหนือมีสัญญาณความผิดปกติปรากฏขึ้นจริงๆในวันนี้มันสว่างไสวเกินไปนี่มันเป็นไปได้อย่างไรคุณชายสวีไม่จำเป็นต้องตื่นตระหนกไปนี่เป็นเพียงปรากฏการณ์ทางธรรมชาติเท่านั้นข้าเข้าใจแล้วทุกคนไม่ต้องตื่นตระหนกไอ้วังปอนี่มันคงปลอมข้าเข้าใจแล้วในที่สุดเหตุผลที่มันพยายามถูกเวลามาตลอดมันแค่กำลังรอช่วงเวลาที่จิตดาราส่องแสงเจ้าหมายความว่าอย่างไรคุณชายสวียุคนี้มันยุคข้อมูลข่าวสารแล้วพยากรณ์อากาศแม่นยำจะตายไปไอเด็กนี้ต้องรู้ล่วงหน้าแน่ๆว่าช่วงเวลาที่จิตดาราส่องแสงจะเกิดขึ้นในวันนี้นั่นคือเหตุผลที่มันถูกเวลาเพียงเพื่อใช้เรื่องนี้เป็นข้ออ้างมาหลอกทุกคนคำโกหกถูกเปิดโปงแล้วหวังปอจะปลอมแปลงแหวนราชาแอบอ้างเป็นหมอเทวดาก็กบฏเพื่อการล้มเกินตระกูลสูงสักและยังสังหารผู้บริสุทธิ์มานับไม่ถ้วนเจ้าขัดขืนการพิพากษาทุกข้อหานี้เพียงพอที่จะประหารชีวิตเจ้าได้แล้วน่าเสียดายที่เจ้ามีชีวิตเดียวไม่อย่างนั้นข้าคงได้ทรมานเจ้าผ่านการลงทันสิประการให้สะสมใครก็ได้จับตัววางปอมาให้ข้าตักมือตัดเท้ามันทะลุหนังและล้อเส้นเอ็นและประหารชีวิตกลางที่สาธารณะข้าอยากให้พวกมันดูว่าเราคาของการต่อต้านตระกูลสวีนั้นเป็นอย่างไรตระกูลสวีช่างใจกล้าเสียจริง7 ดาราแห่งหอมังกร ผู้ว่าการทะเลตะวันออกเทียนจี 7 ดาราแห่งหอมังกรผู้พิทักษ์ชายแดนใต้ เทียนเสวียนผู้พิทักษ์ชายแดนใต้ เทียนเสวียน จิตดาราแห่งหอมังกรจอมพลแห่งทอมแดนอยู่เทนสวี 7 ดาราแห่งหอมังกรอัจฉริยวิทยายุทธเหยาจวง จิตดาราแห่งหอมังกรผู้บัญชาการแห่งตะวันตกลงที่เฉวียน เทียนเฉวียนผู้บัญชาการแห่ง เทียนเฉวียน ตะวันตก จิตดาราแห่งหอมังกรเจ้าหุบเขาหมอยาขายัง 7 ดาราแห่งหอมังกรบุคคลที่ร่ำรวยที่สุดในหัวเซียวี่เหิง The film was จิตดาราแห่งหอมังกร translated ก้มคำนับท่าน and เจ้าหอพร้อมกัน narrated by 7 ดาราแห่งหอ Media. มังกรก้มคำนับท่านเจ้าหอพร้อมกัน พวกเราขอคารวะหมอธิดาวันปอ พวกเราขอคานว่าหมอเทวดาหวังปอ จงลุกขึ้น วันปอผู้นี้คือหมอเทวดาจริงๆหรือเจ้าหอมังกรนะหรือเรื่องนี้จะเป็นไปได้อย่างไรเขาไม่ใช่บุตรบุญธรรมของตระกูลหรือหรือเขาไม่ใช่เด็กกำพร้าหรอกหรือหากจิตดาราปรากฏตัวครบถ้วนแล้วจะเป็นคำปลอมไปได้อย่างไรพวกเราสวยยับอยู่แล้วเพราะไอเด็กตระกูลสวีคนนี้ตอนนี้จะยอมแพ้ยังทันอยู่ไหมสายขึ้นไปแล้วสวรรค์พิโรธและท่านสวรรค์กำลังโหมกระหน่ำพวกเราทุกคนเพิ่งจะลงนามในมนต์คัมภีร์กับไล่ปีศาจไปโทษทางกบฏนั้นยากจะแก้ไขชีวิตของพวกเราคงไม่รอดแล้วข้าเพียงหวังว่าหมอเทวดาจะแสดงความเมตตาและไม่ลงอาญาไปถึงครอบครัวของพวกเราเป็นไปไม่ได้เจ้าไม่มีทางเป็นหมอเทวดาหากเจ้าเป็นหมอเทวดาจริงเหตุใดเจ้าถึงยอมลดตัวอยู่กับตระกูลหลวงมาหลายปีเป็นทีนลูกเขยที่ทุกรับมาเลยงานหรือ ไม่นานหลังจากที่ข้าเกิดบิดาของข้าสละชีพเพื่อชาติก่อนที่เขาจะจากไปเขาฝากฝังข้าไว้กับปรมาจารย์ยุทธปรมาจารย์ยุทธเลี้ยงดูข้าจนเติบใหญ่และปกป้องแหวนราชาให้ข้ามานานหลายปีแต่ในขณะที่ข้ากำลังจะขึ้นครองบัลลังก์ตระกูลสวีแห่งหยุนจิงกลับรวบรวมกลุ่มคนชั่วช้ามาลอบโจมตีปรมาจารย์ยุทธเพื่อปกป้องข้าจึงต่อสู้จนตัวตายข้าเองก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสและถูกพวกมันโยนลงไปในขุมนรกนิรันดร์สิ่งเหล่านี้แต่เดิมเป็นข้อเท็จจริงที่ไม่อาจโต้แย้งได้ทว่าพวกเจ้าแม้จะเผชิญหน้ากับความจริงก็ยังเลือกที่จะยืนอยู่ข้างผู้มีอำนาจพวกเจ้าอ้างว่าเป็นตระกูลสูงศักดิ์แห่งหยุนจิงแต่กลับเรียกกวางว่าเป็นม้าทำตัวอยู่เหนือกฎหมายพวกเจ้าใช้เวลาหลายปีในวงสังคมชั้นสูงของหยุนจิงจมปลักอยู่กับความสำราญนี่คือความอายุติธรรมสูงสุดในเมื่อเป็นเช่นนั้นข้าจะทำหน้าที่แทนสวรรค์และแก้ไขความผิดนี้ให้ถูกต้องเทียนสวีรับคำสั่ง ข้าอยู่นี่แล้วเจ้าหอในนามของเจ้าหอมังกรและหมอเทวดาแห่งหัวเซี่ยข้าสั่งให้เจ้านำ7 ดาราแห่งหอมังกรกวาดล้างทุกตระกูลที่อยู่ที่นี่ให้สิ้นหากรอดไปได้แม้แต่คนเดียวเจ้าจะต้องรับผิดชอบต่อข้าตามบัญชาเจ้าหอโปรดเมตตาด้วยเจ้ามีคำสั่งเสียอะไรอีกไหมเจ้าหอข้ารับใช้ผู้นี้ตาบอดและโง่เขลาข้าไม่อาจมองออกว่าท่านเป็นบุคคลระดับใดข้าแสวงหาผลประโยชน์ในถ้ำเสือและบาปของข้านั้นเกินจะให้อภัยข้าไม่มีหน้าจะอยู่บนโลกนี้อีกต่อไปข้าเพียงปรารถนาจะไล่ชีวิตแก่นี้เพื่อความอยู่รอดของตระกูลเฉินข้าขอร้องท่านเจ้าหอโปรดเมตตาคนของตระกูลเฉินที่มีจิตใจเที่ยงธรรมและมือที่สะอาดจะถูกละเว้นชีวิตขอพระคุณที่ท่านเจ้าหอเมตตาข้าหลงเชื่อคำยุยงและนับตั้งแต่3 ปีก่อนข้าทำติดซ้ำและซ้ำเล่าแม้ว่าข้าจะรู้ถึงการกระทำอันชั่วร้ายที่พวกเดรัจฉานเหล่านั้นทำไว้ข้าก็ยังคอยทำชิดตามล่าให้พวกมัน
ข้าคิดว่าข้าได้กอบทุนกับพันธมิตรที่ทรงอำนาจแต่เมื่อเวลาผ่านไปข้ากลับสูญเสียความเป็นมนุษย์ไปวันนี้ข้ายอมจำนนและสารภาพผิดเดี๋ยวได้ก็ตามคนดูแลในตระกูลของข้าไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับสิ่งที่ข้าได้ทำลงไปพวกเขาไร้เดียงสาอย่างสิ้นเชิงข้าหวังว่าท่านเจ้าหอจะตรวจสอบให้แน่ชัด ข้าไม่เหมือนพวกเจ้า ข้าจะพดุงความยุติธรรมอย่างทิ้งธรรม ขอบคุณท่านเจ้าหอเจ้าคนชั่วข้าจะรอเจ้าในปอโล หัวหน้าตระกูลหลี่ ตระกูลซุนและตระกูลเฉิน ได้เป็นตัวอย่างให้เจ้าเห็นแล้ว เจ้ายังไม่รู้อีกหรือว่าเจ้าควรทำอย่างไร เมื่อครู่นี้ตอนที่พวกมันพยายามจะสังหารข้า เจ้าเป็นคนที่ส่งเสียงดังที่สุดในบรรดาพวกมัน ตอนที่ข้าเปิดเผยตัวตน เสียงกังขาของเจ้ากลับดังที่สุด ทำไมตอนนี้ถึงได้เป็นใบ้ไปเสียล่ะ หัวหน้าตระกูลหลี่ไม่ยอมสำนึกผิด คนทั้งตระกูลของมันจะไม่มีการละเว้นใดๆทั้งสิ้น ตระกูลซ่งแห่งยุนจิงยินดีที่จะสารภาพและรับผิดชอบข้าขอวิงวอนท่านเจ้าหอโปรดเมตตาและไว้ชีวิตคนในตระกูลข้าด้วยตระกูลของพวกเรายอมรับผิดเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อ3 ปีก่อนข้ายินดีที่จะสารภาพทุกอย่างข้ามีหลักฐานความชั่วร้ายทั้งหมดที่ตระกูลสบีได้ทำไว้ตลอด3 ปีที่ผ่านมาข้าขอความเมตตาจากท่านเจ้าหอ ตระกูลอย่างยินดีที่จะมอบทรัพย์สินทั้งหมดเพื่อเป็นการไถ่บาปข้าขอวิงวอนท่านเจ้าหอโปรดเมตตาพวกเราขอยอมรับผิดสวีห้าว ตาของเจ้าแล้ว เจ้าข้าไม่ได้และเจ้าไม่มีทางทำลายตระกูลสบีได้แน่เราคือตระกูลอันดับ1ในยุนจิงหากตระกูลสบีล่มสลายเศรษฐกิจของยุนจิงจะต้องพังพินาศอย่างแน่นอนพ่อของข้าไม่มีวันปล่อยเจ้าไปแน่ข้าอยากรู้จริงๆ บิดาของเจ้า เขาคิดจะหยุดข้าได้อย่างไร ข้าเป็นลูกชายคนเดียวของตระกูลสวีหากพ่อข้ารู้ว่าข้าถูกเจ้าสังหารเขาจะต้องล้างแค้นเจ้าโดยทุกอย่างที่เขามีถึงเวลานั้นด้วยอำนาจของตระกูลสวีลูกจะต้องตกอยู่ในความโกลาหลอย่างแน่นอนเจ้าข้าไม่ได้ถ้าอย่างนั้นเมื่อเจ้าไปปอโลกช่วยส่งข้อความไปบอกบิดาเจ้าให้ข้าด้วยบอกให้เขาไปเกิดเป็นเดรัจฉานแล้วสำนึกผิดให้ดีท่านพ่อของข้าได้เจ็ดดาราหอมังกรส่งตัวมันไปอยู่กับพ่อของมันซะไม่เสร็จสิ้นแล้วเข็มสะกดวิญญาณอยู่ที่จุดสูงสุดของหยางวิชาตระกูลหลัวอยู่ที่จุดสูงสุดของหยินทั้งสองประสานกันได้อย่างสมบูรณ์แบบในเมื่อการฝึกฝนของข้าบรรลุผลแล้วข้าก็ไม่ต้องถูกจำกัดด้วยเข็มทั้ง3อีกต่อไปสำหรับตระกูลเซินใครมา1ข้าสังหาร1ใครมา2ข้าสังหาร2ใครมา2ข้าสังหาร2ใครอยู่ที่นั่นนี่คือวิญญาณอาฆาตงั้นหรือเจ้าเป็นวิญญาณอาฆาตที่ไม่ยอมไปเกิดใหม่สินะทำไมเจ้าถึงตามหลอกหลอนข้าข้าต้องทนทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัสในยามมีชีวิตและตายไปพร้อมกับความคับแค้นใจมีคนใช้คาถาต้องห้ามตรึงข้าไว้กับกำแพงสาปให้ข้าไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดข้าขอวิงวอนให้ท่านเซียนช่วยทวงความยุติธรรมให้ข้าด้วยข้าไม่ใช่เซียนเจ้าจำคนผิดแล้วในเมื่อท่านมองเห็นข้าและพูดคุยกับข้าได้หากไม่ใช่เซียนแล้วท่านจะเป็นใครได้อีกข้าถูกขังอยู่ที่นี่มา2 ปีแล้วและข้ากำลังจะสลายกลายเป็นความว่างเปล่าข้าขอวิงวอนท่านเซียนโปรดช่วยข้าด้วยข้าไม่รู้จักเจ้าเลยด้วยซ้ำไม่ว่าเจ้าจะอยู่ที่ไหนหรือตายอย่างไรข้าจะช่วยเจ้าได้อย่างไรร่างของข้าอยู่ใกล้ๆนี้เองท่านเพียงแค่ต้องคอยดูพาดหัวข่าวในวันพรุ่งนี้แล้วท่านจะรู้เองพวกเรามีสัตว์รู้คนเดียวกันข้าขอวิงวอนท่านเซียนโปรดช่วยข้าด้วยเมื่อเข็มสะกดวิญญาณสมบูรณ์แบบแล้วข้าสามารถสัมผัสถึงสวรรค์เบื้องบนและขับไล่พูดผีสื่อสารกับวิญญาณเบื้องล่างได้เป็นไปตามที่ข้าคิดไว้โลกที่ข้าเห็นในตอนนี้แตกต่างจากโลกของปุถุชนไปแล้ววิญญาณหญิงสาวที่ร่ำร้องหาความยุติธรรมน่าสนใจดีนายกเทศมนตรีหลิวเสี่ยวเทียนท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีทั้งหลายข้าเซ็นผู้นี้ไร้ความสามารถแต่มีบางเรื่องที่ข้าอยากจะชี้แจงก่อนนาลินจะเริ่มขึ้นลูกชายของข้าเซนหลงได้ประสบโศกนาฏกรรมเมื่อ2 วันก่อนอย่างที่ทุกท่านทราบกันเซนหลงเป็นลูกชายคนเดียวของตระกูลเซินด้วยการจากไปของเขาตระกูลเซินของข้าก็ไม่มีทายาทเหลืออยู่แล้วดังนั้นข้าเซ็นชางโจขอสาบานในที่นี้ว่าจะขอเป็นศัตรูคู่อาฆาตกับคนที่ฆ่าเขาหากท่านใดยังคงเห็นแก่ความสัมพันธ์เก่าแก่กับตระกูลเซินของข้าและสามารถให้การสนับสนุนในอย่างที่ข้าลังแค้นตระกูลเซินของข้าจะตอบแทนพวกท่านอย่างงามโปรดวางใจเถิดท่านผู้นำตระกูลเซินเพียงท่านเอ่ยปากพวกเราพร้อมลุยไฟลุยน้ำโดยไม่ลังเลถูกต้องแล้วคนชั่วพวกนี้ใครก็ฆ่ามันได้เราจะปล่อยมันไปได้อย่างไรแต่ข้าสงสัยเหลือเกินว่าใครกันที่มีความกล้าถึงขั้นทำร้ายคุณชายเซิน
คนผู้นี้ไม่ใช่ใครอื่นนอกจากคนที่ สังหารพ่อของข้าหลัวเสียวหลง เมื่อ3 ปีก่อน หวังป๋อ หลัวหมิงวี่ หวังปอกล่าวถึงเจ้าได้ถูกต้องนัก คนชั่วช้าอย่างเจ้า ไม่เคยเปลี่ยนไปเลยจริง ข้าจะลืมเจ้าไปได้อย่างไร ไม่ใช่แค่หวังป๋อเท่านั้น ยังมีอีกคนที่อยู่ที่นี่ ที่สมคบคิดกับหวังป๋อ คนผู้นี้คือน้องสาวของข้า บุตรสาวคนรองของตระกูลหลัว หลัวชิวเยียน อะไรนะหลัวชิวเย็นนั้นหรือเป็นไปได้อย่างไรไม่ใช่ว่าตระกูลหลัวมีความแค้นกับหวังปอหรอไม่อยากจะเชื่อลูกสาวคนที่สองของตระกูลหลัวจะทำเรื่องแบบนี้ได้ทรยศตระกูลตัวเองและผิดต่อหลักศีลธรรมทั้งหมด ๆ ท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นเมื่อ3 ปีก่อน หรือในวันนี้คำกล่าวอ้างของพวกเขาที่ว่าหวังปอเป็นฆาตกรนั้นล้วนปราศจากมูลความจริงโดยสิ้นเชิง และไร้ซึ่งหลักฐานใดๆทั้งสิ้น ในทางกลับกันข้ามีหลักฐานมากมาย ที่สามารถพิสูจน์ได้ว่า พวกเขาไม่เพียงแต่ใส่ร้ายหวังปอ แต่ยังสมคบคิดกัน ร่วมมือกัน เพื่อก่อความวุ่นวายในหยุนจริง เลวไหล ใครบ้างไม่รู้ ว่าเจ้ามันหมายกับหวังป๋อ เจ้าก็ยอมต้องพูดแก้ต่างให้ชายของเจ้าเป็นธรรมดา สินเสมอกันย่อมคบหากัน นั่นแหละคือสิ่งที่พวกเจ้าทั้งสองเป็น เจ้าคนน่ารังเกียจ พวกเจ้าสองคนมันเป็นคู่ที่น่ารังเกียจจริงๆไม่น่าล่ะสำหรับผู้หญิงคนนี้เมื่อถูกครอบนำจะลงไหลอย่างหนักแล้วต่อให้ผู้ชายจะเป็นเดรัจฉานนางก็จะพักดีต่อเขาไปตลอดชีวิต ระวังปากของเจ้าไว้ให้ดี เพียงเพราะคำพูดเหล่านั้น ตระกูลหลัวก็สามารถ ลบเจ้าไปจากโลกนี้ได้เลย หน้าขันสิ้นดี The เจ้ามี film สิทธิ์ was อะไรมาพูดแทนตระกูลหลัว translated and เจ้าคิดว่า narrated การ by ข่มขู่ M และบีบบัง Media. คับของเจ้า จะทำให้ข้ายอมมอบตำแหน่งเจ้าบ้านให้เจ้าหรือ นั่นมันก็แค่ความเพ้อฝันไร้สาระ ต่อให้ข้ายอม เจ้าก็ควรไปถามคนอื่นนนในตระกูลหลัวดู พวกเขาจะยอมหรือไม่ ข้าไม่เห็นด้วยผู้น้อยใหญ่คือทายาทเพียงคนเดียวของตระกูลหลัวหลัวชิวเยียนเจ้ามันเป็นคนทรยศตระกูลไม่คู่ควรจะเป็นผู้นำหลัวชิวเยียนออกไปจากตระกูลหลัวซะ หลัวชิวเยี่ยนออกไปจากตระกูลหลัวซะ ใส่หัวออกจากตระกูลหลัวไปซะ ใส่หัวออกจากตระกูลหลัวไปซะ หากเจ้าทำตัวเหมือนสุนัขก็ควรจะรู้จักที่ต่ำที่สูง 1. เจ้าพูดจาภาษาคนไม่รู้เรื่อง 2. เจ้าไม่มีสิทธิ์นั่งร่วมโต๊ะอาหาร พวกเจ้าทุกคนไอ้พวกขี้ข้าชั้นต่ำหากพวกเจ้ากล้าพร่ำไร้สาระออกมาอีกแม้แต่คำเดียวข้าจะทำให้แน่ใจว่าพวกเจ้าจะไม่มีวันได้พูดอะไรอีกตลอดไป ข้าว่าวันนี้เจ้าคงอยากตายสินะ ชิวเยี่ยนอย่าเสียเวลาพูดกับพวกมันเลย ต่อให้คนพวกนี้รู้ความจริงก็ไม่มีใครกล้าก้าวออกมา เพื่อพูดความยุติธรรมแม้แต่คำเดียวในใจของพวกมันไม่มีสิ่งที่เรียกว่าความถูกต้องหรือความยุติธรรมมีเพียงอำนาจเท่านั้น นี่มัน นี่มัน 3 วันก่อน มีคนร่วมมือกัน ลงนามในม้วนคัมภีร์ขับไล่ปีศาจเพื่อเอาชีวิตข้าหากใครในที่นี้ไม่พอใจก็ก้าวออกมาข้าจะสสางบัญชีกับพวกเจ้าทีละคนข้าจะส่งพวกเจ้าไปอยู่กับพวกเดรัจฉานเหล่านั้น หวังปอเจ้าช่างกล้านักนะเริ่มแรกเจ้าสังหารบุตรชายของข้าจากนั้นเจ้าก็ก่อความวุ่นวายในงานเลี้ยงมังกรวันนี้ข้าจะพลบนางเจ้าทั้งเป็นและฉีกร่างเจ้าออกเป็นชิ้นๆเพื่อเป็นเครื่องสังเวยเลือดให้แก่บุตรชายของข้า ลองดูสิ หวังปอข้ารู้ว่าเจ้าฝึกวิชาเข็มสะกดวิญญาณและมีเล่ห์เหลี่ยมซ่อนอยู่ในแขนเสื้อแต่เจ้าคิดจริงๆหรือว่าด้วยกำลังดิบเทนเท่านี้เจ้าจะสามารถสั่นคลอดักทางโค้งโลกธุรกิจอันกว้างใหญ่ของยุนจิงได้ ตระกูลเซินและตระกูลหลัวอย่างลากลึก อยู่ในยุนจริงมาอย่างยาวนาน ความแข็งแกร่งของเราเหนือกว่าที่เจ้าจะจินตนาการได้ โลกธุรกิจส่วนใหญ่ในยุนจริง ต่างเดินตามทางที่เรานำในเมื่อตอนนี้2 ตระกูลของเราผนึกกำลังกันอำนาจของเรานั้นประเมินค่าไม่ได้ ด้วยตัวคนเดียวอย่างเจ้า เจ้าจะรับมือเรื่องนี้อย่างไร หวังปอเจ้าเป็นเพียงสุนัขรับใช้ตระกูลหลัวมาตลอดหลายปีที่ผ่านมานี้เป็นไปได้หรือไม่ว่าลูเซียหลงไม่เคยสั่งสอนเจ้าการต้นพาเทียนกำลังดิบเถื่อนในสังคมนี้เจ้าไม่มีวันก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดได้เจ้าทำได้เพียงจมปลักอยู่ที่จุดต่ำสุดเท่านั้น พวกเจ้าแค่กำลังจะบอกว่าเมื่อมีอำนาจคนเราก็สามารถทำอะไรก็ได้โดยไม่ต้องเกรงใจใครแต่ในสายตาข้าอภิสิทธิ์ที่พวกเจ้าหวงแหนนักหนาก็เป็นเพียงเรื่องไร้สาระที่เมื่อต้องเผชิญกับอำนาจที่แท้จริงก็ไม่ต่างอะไรกับสุนัขข้างถนนในพริบตาเดียวทุกอย่างก็จะสลายหายไปในอากาศ เจ้าเป็นการแสดงพลังที่น่าขันหวังปอ3 ปีในคุกนั้นสอนให้เจ้ารู้จักเพียงแค่การพาไปเรื่อยเท่านั้นหรือ ท่านผู้อาวุโสเซินข้าเพิ่งเห็นท่าทีอวดเบ่งของมัน เมื่อไม่กี่วันก่อนนี้เองข้าได้สัมผัสด้วยตัวเองมาแล้ว มันน่าสะอิดสะเอียนจริงๆ ไม่ต้องเสียคำพูดกับมัน มารวมพลังกันทุกตระกูลที่อยู่ที่นี่ประกาศให้มันมีความผิด และประหารชีวิตมันเสียเดี๋ยวนี้ น่าสนใจหยุนจริงนี่เกินเยียวยาจริงๆพวกพ่อค้า
และพวกผู้มีอิทธิพลอย่างพวกเจ้า สามารถก้าวก่ายกฎหมายและศาลเพื่อใช้อำนาจมืดตามอำเภอใจ น่าประทับใจจริง นั่นก็เป็นเรื่องที่คาดไว้อยู่แล้วตลอด3 ปีที่เจ้าใช้ชีวิตอยู่ในคุกนรกนิรันดร์ท้องฟ้าของดุนจินได้เปลี่ยนไปนานแล้วบัดนี้กฎของตระกูลเราคือประกาศสิทธิ์การตัดสินใจของตระกูลเราคือราชองค์การ ๆ แต่ฟ้าแบบนี้ข้าไม่ชอบ ไม่ชอบใจงั้นหรือ แล้วเจ้าจะทำอะไรข้าได้ เปลี่ยนฟ้าเสียใหม่ แทนที่มาด้วยโลกใบใหม่ เจ้าเด็กนี่ช่างโหดจนฟ้าแทบถล่มเลยสินะพอได้แล้วเจ้าช่างมีวัฒนศิลป์นะที่พันนาออกมาได้มากมายขนาดนั้นทำไมไม่ไปเป็นนักเขียนศิลป์เจ้าคิดจริงๆหรือว่าเพียงตัวคนเดียวเจ้าจะสามารถพลิกยุคสมัยและคอมโลกใบนี้ได้มันคิดว่ามันเป็นใครกันเจ้าหอแห่งหอมังกรอย่างนั้นหรือ น้องสาว ข้าเคยคิดว่าเจ้าไปหาเดรัจฉานมาเป็นคู่ครอง ตอนนี้ดูเหมือนว่ามันจะเป็นคนบ้าเต็มขั้น ข้าจะมองข้ามเรื่องที่มันคุยโวเกี่ยวกับวิชาแพทย์ของมันเมื่อคู่ไปก็แล้วกัน แต่การมาพูดเรื่องไร้สาระแบบนี้ในที่สาธารณะ มาดูกันว่าเจ้าจะจบเรื่องนี้อย่างไร ไม่จำเป็นต้องจัดการอะไรให้ยืดเยื้อแค่ไปเก็บศพมันมาก็พอรู้ชิวเย็นครั้งหนึ่งตระกูลของเราเคยยืนหยัดเคียงข้างกันข้าเห็นเจ้าเติบโตมาข้าถือว่าตนเองเป็นผู้อาวุโสของเจ้าวันนี้ข้าจะทำเจ้าเป็นครั้งสุดท้ายเจ้ายังต้องการยืนอยู่ข้างเจ้าเด็กที่ไม่รู้จักความกว้างใหญ่ของฟ้าดินนี่หรือและแผ่นดิน ข้ามีจุดประสงค์เดียวที่มาที่นี่ในวันนี้ นั่นคือการเคียงบ่าเคียงไหล่ต่อสู้ไปพร้อมกับหวังป๋อในเมื่อเขาตั้งใจจะทลายฟ้าผืนนี้ลง เช่นนั้นข้าก็จะก่อความวุ่นวายไปกับเขาจนถึงที่สุดจนกว่าเราจะนำพาไปสู่รุ่งอรุณใหม่ที่สดใส ดี The film was ในเมื่อเจ้าหล translated งระเริงไปกับความ and พินาศของตนเอง narrated by M. ก็อย่าได้โทษ Media. ใครที่ต้องไร้ความปราณีท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีทั้งหลายทุกท่านคงได้ยินชัดเจนแล้วหวังป่อผู้นี้ได้ก่อความผิดมหันต์ต่อสวรรค์และมนุษย์อย่าได้รีรออีกเลยให้ผู้ติดตามองครักษ์และกองกำลังพิเศษของเราทั้งหมดมารวมตัวกันที่สถานที่แห่งนี้และจัดการพวกมันทั้งคู่เสีย ไม่ต้องรอ ภายใน10 นาที ทุกตระกูลในงานเลี้ยงนี้ จะถูกกวาดล้างให้สิ้น หวังป่อการเป็นฟ้าเป็นแผ่นดินของเจ้ามีเพียงแค่การยืนดูที่นี่แล้วพามเพื่อฝันไปวันๆอย่างนั้นหรือ ข้าไม่เคยเห็นใครที่ไร้สาระได้ขนาดนี้มาก่อน ราวกับว่าโลกทั้งใบ หมุนรอบปากของเจ้าอย่างนั้นแหละ เจดดาร่ารับคำสั่งรายชื่อในงานเลี้ยงมังกรทุกตระกูล ภายใน10 นาที ต้องถูกกวาดล้างให้สิ้น เพิ่งจะมาเรียกคนตอนนี้งั้นหรือ ไม่คิดว่ามันสายเกินไปหน่อยหรือ ตระกูลทั้งหมดที่รวมตัวกันอยู่ที่นี่ ทั้งองครักษ์กองกำลังส่วนตัว และนักฆ่ารับจ้าง ในเวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมง ทั้งหมดจะมาถึง กว่าพวกพ้องของเจ้าจะมาถึงที่นี่ เจ้าคงจะถูกบทขยี้จนแหลกคามือไปแล้ว ข้าบอกว่า ภายใน10 นาที พวกเจ้าทุกคน จะต้องถูกทำลาย อย่าไปฟังมันติดต่อทุกคนเดี๋ยวนี้ภายในครึ่งชั่วโมงข้าต้องการเห็นหัวของเจ้าเด็กนี่ทุกแขวนไว้ที่หอนาฬิกาแห่งดุนจิงให้ทุกคนได้ประจักษ์ ข้าคำนวณไว้แล้ว การโจมตีอุตสาหกรรมทั้งหมดที่ถือครองโดยตระกูลต่างๆในยุนจิง จะต้องใช้เงิน 10% ของสินทรัพย์บริษัท อาจฟังดูไม่มาก แต่ในความเป็นจริง มันเป็นตัวเลขที่มหาศาลมาก ทั่วโลก ยังไม่เคยมีใครระดม ทรัพยากรมหาศาลขนาดนี้มาก่อน ท่านประธาน เราจะทำเช่นนั้นจอริงลิงหรือ หมอเทวดามีคำสั่งมา เราจะไม่ทำตามได้อย่างไร ตกลงปล่อยตระกูลหลัวไปก่อน แต่จงออกประกาศแจ้งเตือนอย่างเป็นทางการ หากใครยังดื้อรั้น และยืนกรานที่จะติดตามหลวงมิงอวี นับจากวันนี้เป็นต้นไป เส้นทางรอดของพวกมันจะถูกตัดขาด เจ้ากล้าดียังไงมารบกวนวันน่าสนะตรวจสอบในขณะที่ข้ากำลังอัปเดตอยู่ดูเหมือนพวกเจ้าทุกคนจะไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่อไปแล้วสินะข้าต้องขออภัยข้าไม่ทราบมาก่อนว่าทูตจากหอมังกรได้มาถึงแล้วพวกเราต้องดับทันไม่ดีพอเดี๋ยวโปรดให้อภัยพวกเราด้วย อย่าพูดจาไร้สาระ รวบรวมคนของเจ้าทั้งหมด แล้วตามเรามา ข้ามันโง่เขลาและไม่รู้ว่าพวกเรากำลังจะไปที่ใดเดี๋ยวโปรดชี้แนะข้าโดยท่านผู้ทรงศักดิ์ ตามคำสั่งของท่านเจ้าหอแห่งหอมังกรตระกูลต่างๆในยุนจิง ได้ละเมิดกฎแห่งสวรรค์และทิ้งซึ่งความเป็นมนุษย์ไปจนสิ้น จงยึดอำนาจการควบคุมยุนจิงนำความหายนะมาสู่ทั้ง4ทิศภายใน10 นาที สินทรัพย์ของทุกตระกูลจะต้องถูกยึดและทุกคนจะต้องถูกนำตัวมาสอบสวน รับทราบตามบัญชา บนถนนสายนี้ กลุ่มบริษัทตระกูลหยุนจิงทุกแห่งจะต้องถูกปิดตายทันทีบุคลากรทุกคนจะต้องถูกควบคุมตัว อย่ารบกวนประชาชนทั่วไป รับทราบ ลงมือ อีกกลุ่มที่อยากตาย ราชาหน่วยรบพิเศษ พวกกระจอกไม่คู่ควรกับการโจมตีแม้แต่ครั้งเดียว นั่นน่าสะใจจริง มารีเปิดประตูเร็วเข้าหมอเปิดประตูเดี๋ยวนี้มาได้โปรดช่วยพวกเราด้วย
พวกเราถูกซุ่มโจมตีพวกเจ้าเป็นทหารรับจ้างของตระกูลในยุนจิงใช่ไหมพวกเราเป็นทหารชั้นยอดของตระกูลเซินช่วยพี่น้องของข้าด้วยพวกเรามีเงินมากมายข้าเสียใจด้วยเจ้าฮุบเขาหมอเทวดาขยันได้มีประกาศสิทธิ์นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปภายในดินแดนหัวเสียสถานพยาบาลทุกแห่งถูกห้ามไม่ให้บริการแก่สมาชิกตระกูลในยุนจิงและผู้ที่เกี่ยวข้องกับพวกเขาข้าแนะนำให้พวกเจ้าทุกคนเก็บแรงเอาไว้หาที่นอนพักแล้วปล่อยให้เป็นไปตามโชคชะตาเถิดหมอ หวังป๋อครบ10 นาทีแล้ว เจ้าอ้างว่าเจ้าจะทำร้ายพวกเราทุกคน แล้วทำไมข้าถึงไม่รู้สึกอะไรเลยล่ะ นี่คือความสงบก่อนพายุจะมา ทุกคนเรียกกำลังเสริมเร็วเข้าเพียบตัวกันหน่อย แย่แล้ว เกิดหายนะขึ้นแล้ว ท่านหัวหน้า เกิดอะไรขึ้นทำไมต้องตื่นตระหนกกันขนาดนี้ ทหารหน่วยรบพิเศษชั้นยอดหลาย10 คนที่เรารวบรวมไว้ ถูกซุ่มโจมตี ระหว่างทางมาที่นี่ โดยกลุ่มคนไม่ทราบฝ่าย มากกว่าครึ่งเสียชีวิตและบาดเจ็บ มีศัตรูอยู่กี่คน100 คน คนเดียว อะไรนะคนที่คนเดียวบุกโจมตีทหารหน่วยพิเศษชั้นยอดหลาย10 คนของข้านี่นะเป็นไปได้อย่างไร และนอกจากนี้ โรงพยาบาลทุกแห่งในยุนจิง ปฏิเสธที่จะรับผู้บาดเจ็บของเรา พวกเขาอ้างว่าเป็นคำสั่งจากหอมังกร ยอดผู้บาดเจ็บ ยังคงเพิ่มขึ้นเรื่อย เป็นไปไม่ได้อย่างเด็ดขาด ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ นั่นเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้น ฮัลโหลเมื่อไรคนของเราจะมาถึงท่านครับท่านต้องรีบกลับมาโดยด่วนบริษัทถูกโจมตีด้วยกองกำลังที่ไม่ทราบฝ่ายและพวกเรากำลังจะล้มละลายแล้ว และข้าไม่รู้ว่าใครเป็นคนปล่อยเท่าแต่พนักงานของเราทุกคน The จำท่าแค่ film นี้ was ไปหมดแล้ว translated อะไรนะ and จะว่าอะไรนะ narrated by อะไรนะ M Media. พูดใหม่อีกทีสิท่านประธานทรัพย์สินทั้งหมดของเราในเมืองนี้ถูกยึดไปหมดแล้วภายใน10 นาทีที่ผ่านมาผู้คนก็ถูกจับกุมตัวไปเช่นกันตอนนี้บริษัทเหลือทีมเปิดที่ว่างเปล่าแล้วข้าก็ต้องมีเหมือนกันเจ้าอยู่ดูตรงนั้นนะจบสิ้นแล้วทุกอย่างจบสิ้นแล้ว เราจะทำอย่างไรกันดีมิงวิเจ้ายังมีหนทางแก้ไขอะไรอีกไหม ๆ อย่าตื่นตระหนกไปผู้อาวุโส ข้ายังมีวิธี ตระกูลหลวงของเราฝึกฝนวรยุทธ์มาหลายชั่วอายุคน ในตระกูลของเรา ทุกคนล้วนเป็นนักสู้ที่ชำนาญ ข้ายังมีคนอยู่ ข้ายังเรียกกำลังเสริมได้ รีบระดมพล แล้วพาพวกมันมาสนับสนุนงานเลี้ยงมังกรเดี๋ยวนี้ เจ้าคือหลวงมิงไม่ใช่ไหม นั่นข้าเอง อย่าพูดจาไร้สาระ เร็วเข้า หอมังกรมีคำสั่งให้มีผลทันทีผู้นำตระกูลหลัวจะต้องมีเพียงคนเดียวเท่านั้นหลัวชิวเยี่ยนหลวงมิงวีและสมาชิกตระกูลหลัวทุกคนที่เข้าร่วมในงานเลี้ยงมังกรทุกขับออกจากตระกูลนับแต่นี้ห้ามกลับมาอีกตลอดกาลคุณหนูใหญ่ข้าขอโทษเจ้าโทษได้เพียงตัวเองเท่านั้นเจ้าไปล่วงเกินคนที่เจ้าไม่ควรล่วงเกินท่านผู้นำตระกูลเซินท่านผู้นำเราควรทำอย่างไรกันดีได้โปรดชี้แนะพวกเราด้วย อย่าได้ตื่นตระหนกเงียบกันให้หมด ตอนนี้พวกเรามาถึงจุดที่ไม่มีทางหวนกลับแล้วตระกูลของเรากำลังจะพินาศและเรากำลังจะสูญเสียทุกอย่างทั้งหมดนี้เป็นเพราะวังปอเพราะไอ้หมอนั่นเรื่องถึงได้กลายเป็นแบบนี้ นี่ไม่ใช่สิ่งที่พวกเจ้าทำเองหรอกหรือ ในตอนนี้ไม่ว่ามันจะมีอำนาจมากเพียงใดและไม่ว่ามันจะยากจะยันถึงแค่ไหนที่นี่ณเวลานี้มันก็เป็นเพียงคนคนเดียวและพวกเรามีหลายสิบหรือกระทั่งหลายร้อยคนต่อให้มันจะซัดเข็มได้แต่มันจะซัดไปได้สักกี่เล่มกันเชียวตราบใดที่เราสามารถเด็ดหัวมันได้ยังพอมีแสงสว่างแห่งความหวังอยู่บ้างหากเรารอให้กำลังเสริมของเขามาถึงเช่นนั้นพวกเราก็คงไม่มีที่สุขหัวตายแล้วพวกเจ้ายังยืนเซ่ออะไรกันอยู่ พวกเราควรทำอย่างไรดีหมายความว่าพวกเราต้องสู้ตายกันเดี๋ยวนี้เลยหรือพวกเราไม่เหลืออะไรแล้วหากไม่สู้ตอนนี้ต่อให้รอดไปได้ก็ต้องพบกับชะตากรรมที่เลวร้ายยิ่งกว่าความตายจริงด้วยสู้ต่อให้ต้องตายพวกเราก็จะลากไอ้เจ้าหวังนั่นลงนรกไปด้วยกันถูกต้องข้ามัน วังปอคราวนี้แกจบเพแน่มาดูกันสิว่าแกจะทำอะไรได้อีก หยุดใครก็ตามที่ขยับจะต้องถูกประหารทันที ท่านนายกเทศมนตรีเหลวท่านมาถึงเสียทีมีอันธพาลอยู่ที่นี่กำลังก่อผลงานเลี้ยงมังกรพวกเราทุกคนกำลังพยายามสยบมันและส่งตัวมันเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม อย่างนั้นหรือนั่นหมายความว่าพวกเจ้ากำลังพดุงความยุติธรรมอย่างทิ้งทำอยู่หรือ นั่นเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเจ้าวังปอคนนี้เป็นนักโทษในคดีที่ฆ่าคนและแหกคุกออกมาเป็นทอมันใช้เล่ห์เหลี่ยมล่อลวงลูกสาวคนที่สองของตระกูลหลัวมันถึงได้สามารถเดินทางเข้ามาในงานนี้ได้เมื่อคู่นี้มันยังพูดจาอวดดีอ้างว่าจะทำลายทุกตระกูลใหญ่ในยุนจิงให้สิ้นซากด้วยตัวคนเดียวพฤติกรรมเช่นนี้ไม่ให้เกียรติท่านและไม่ให้เกียรติทางการเมืองด้วย ถูกตั้งท่านนายกเทศมนตรีหลิว นี่มัน ไม่ให้เกียรติท่านเลยแม้แต่น้อย ไม่หรอกเรื่องนี้ ที่พวกเจ้าว่ามาข้าควรขอบคุณพวกเจ้าสำหรับการอุทิศตนเพื่อความปลอดภัยของสาธารณะในยุนชิงอย่างนั้นหรือข้าควรขอบคุณพวกเจ้า ท่านนายกเทศมนตรีเหลว พอได้แล้วพวกเจ้าคิดจริงๆหรือว่าข้าไม่รู้อะไรเลยข้าก็ทำพวกเจ้าสักทำตกลงแล้วเป็นใครกันแน่ที่ประกำผู้บริสุทธิ์
โดยไม่มีหลักฐานแม้แต่น้อยเป็นใครกันใครเป็นคนยุยงตระกูลใหญ่ทั้งหลายให้มารุมหลอมคนที่ไร้ทางสู้คนที่ไม่มีอาวุธไว้ป้องกันตัวแม้แต่เช่นเดียวเป็นใครกันใครเป็นคนประกาศว่ากฎของตระกูลคือกฎหมายของหยุนจิงว่าการตัดสินใจของตระกูลคือสวรรค์ของหยุนจิงพวกตัวตลกพวกไร้ยำอายพวกเจ้าทำตัวราวกับว่าพวกเจ้าเป็นเจ้าพ่อผู้มีอิทธิพลมืดพวกเจ้ามันไร้ซึ่งกฎหมายดูสิ้นเชิง ท่านนายกเทศมนตรีหลิวท่านเข้าใจผิดแล้ว ข้าทำพวกเจ้าอีกครั้งหากคนที่ยืนอยู่บนเวทีนั้นในวันนี้ไม่ใช่หวังปอแต่เป็นพลเมืองธรรมดาที่ไม่มีทักษะพิเศษใดๆและไม่มีการเตรียม The ตัวใด film ๆทั้ง was สิ้น translated พวกเจ้ายังจะพร้อม and ที่จะใช้อำนาจใน narrated ทางที่ by ผิดอย่าง M ตามอำเภอ Media ใจและเห็นชีวิตคนเป็นเพียงผักปลาได้อีกหรือ ท่านนายกเทศมนตรีหลิวท่านเป็นคนที่ทำและส่งแต่อย่าลืมไปว่าเศรษฐกิจของจงจริงท้ายที่สุดแล้วใครกันที่เป็นคนคอยสนับสนุนอยู่เบื้องหลังท่านต้องการจะทำเพื่อวังปอคนไร้ค่าที่อยู่จุดต่ำสุดของสังคมแล้วมาเป็นศัตรูกับตระกูลใหญ่ในยุนจริงของพวกเราอย่างนั้นหรือลองคิดดูให้ดีมันคุ้มกันแล้วหรือ พวกเจ้ากำลังคู่คายอยู่หรือ มันเป็นเพียงความจริง ร่างและชื่อของพวกเจ้าอาจกลายเป็นธุลีดิน แต่สายน้ำจะไหลผ่านไปชั่วนิรันดร์โดยไม่มีพวกเจ้าเศรษฐกิจของหยุนจิงก็จะไม่สั่นคลอนแม้แต่น้อย เหลวไหล ในการกวาดล้างพวกเจ้าครั้งนี้หอมังกรใช้สินทรัพย์ไปไม่ถึง 10%และระดมคนไปเพียงโหลเดียวเท่านั้นพวกเจ้ากล้าเรียกตัวเองว่าพันธมิตรตระกูลแห่งหยุนจิงแต่กลับเปราะบางเหลือเกิน พวกเจ้าพูดถึงอะไรกัน พวกเจ้ามันก็แค่เสียสวะไม่ว่าพวกเจ้าจะอยู่ที่นี่หรือไม่ก็ไม่มีอะไรต่างกัน หลังจากพวกเจ้าถูกกวาดล้างหอมังกรจะเข้าควบคุมทุกกิจการของพวกเจ้าในทันทีเพียงแค่ดิดนิ้วหยุนจิงก็จะกลับมารุ่งเรืองอีกครั้งสิ่งเหล่านั้นที่พวกเจ้าเคยครอบครองตลาดมืดกฎลับความไม่เป็นธรรมและการกดขี่จะหายไปจนหมดสิ้น เพื่อฝันพวกเจ้าคิดว่าตัวเองเป็นใครกัน หลังจากทุกอย่างมาถึงท่านนี้แล้วพวกเจ้ายังไม่กล้ายอมรับอีกหรือว่าข้าคือใครผมเจ้าหอแห่งหอมังกรหมอเทวดาหวังป๋อ จิตดาราแห่งหอมังกรมาถึงแล้ว ทูตเหรียญเฉียวขอแสดงความเคารพต่อท่านเจ้าหอ ขอแสดงความเคารพต่อเจ้าหัว พวกเจ้าไม่จำเป็นต้องลุกขึ้น จบสิ้นแล้ว ทุกอย่างจบสิ้นแล้วข้าอาศัยอยู่ใต้ชายคาเดียวกับเขา มานานกว่า 20 ปี แต่ข้ากลับไม่เคยรู้เลยว่า เขาคือเจ้าหอแห่งหอมังกรทุกอย่างจบสิ้นแล้ว พวกเจ้าบีบบังคับข้าเองพวกเจ้าต่างหากที่บีบบังคับข้าตระกูลเซนทั้งหมดนับจากวินาทีนี้เป็นต้นไปยินดีที่จะสวามิภักดิ์ต่อฟูโซได้โปรดฝ่าบาทช่วยข้าด้วย จักรพรรดิ ฝ่าบาทท่านมาแล้วเซนชานโจลข้ายินดีมอบทรัพย์สินทั้งหมดของตระกูลเซนให้ข้าขอร้องฝ่าบาทช่วยชีวิตข้าด้วย สินทรัพย์ทั้งหมดของตระกูลเซินของพวกเจ้าถูกยึดและริบเข้าหลวงไปหมดแล้วตอนนี้พวกเจ้าก็เป็นเพียงเปลือกนอกที่ว่างเปล่า ยกขึ้นไม่สิ่งที่ข้าต้องการไม่ใช่ทรัพย์สินของเจ้าสิ่งที่ข้าต้องการก็คือเหตุผลที่จะประกาศสงครามกับอูเซ่เท่านั้นคุณเซินเจ้าทำได้ดีมากเจ้าได้มอบเหตุผลนั้นให้ข้าแล้ว ชักศึกเข้าบ้านทรยศต่อชาติเพื่อแสวงหาเกียรติยศเซินช้างโจวเจ้ายังมีความละอายหลงเหลืออยู่บ้างหรือไม่ คุณเซินเพียงแค่รู้จักกาลเทศะเท่านั้นข้าขอแนะนำทุกคนที่อยู่ที่นี่ให้เรียนรู้จากคุณเซินเพื่อที่จะได้ไม่นำหายนะมาสู้จริง ประเทศฟูโซเล็กๆจ้องจะฮุบหัวเซี่ยมาหลายร้อยปีชาวหัวเซี่ยไม่เคยก่อเรื่องก่อนแต่เราก็ไม่เคยกลัวใครครั้งนี้ในเมื่อพวกเจ้ากล้าบุกรุกหัวเซี่ยของเราจะตัดสินผลแพ้ชนะในการรบเพียงครั้งเดียวและสาบานว่าจะทำให้พวกเจ้าไม่มีวันได้ผุดได้เกิดอีก ๆพวกเจ้าเชื่อจริงๆหรือว่าฟูโซไม่ได้เตรียมตัวสำหรับศึกนี้ข้ากับประเทศตะวันตกได้สร้างพันธมิตรทางทหารกันเรียบร้อยแล้วหากเกิดอะไรขึ้นกับฟูโซกองทัพของประเทศตะวันตกจะส่งกำลังทางอากาศเข้าสู่หยุนจิงในทันทีเจ้าหัวฟูโซไม่น่ากลัวแต่ถ้าเราต้องเผชิญหน้ากับกองกำลังผสมของสองประเทศหยุนจิงอาจต้องพบกับพายุนะและไม่เพียงแค่นั้นในเวลานี้กองกำลังผสมของเรากับประเทศตะวันตกกำลังเข้ามาสมุทรและมุ่งหน้าสู่ชายฝั่งหัวเซี่ยสัญญานุภาพทางทหารของประเทศตะวันตกนั้นแข็งแกร่งที่สุดในโลกเจ้าจะรับมือผลลัพธ์จากข้อวางกฎเปรี้ยวของพวกเขาไว้หรือ วังปอดูเหมือนว่าผู้ชนะคนสุดท้ายระหว่างเจ้ากับข้าคงหนีไม่พ้นข้าอย่างแน่นอน ชัยชนะที่พวกเจ้าอวดอ้างได้มาจากการทรยศต่อประเทศชาติและแผ่นดินเกิดพวกเจ้าภูมิใจกับมันจริงๆหรือ ข้าไม่สนเรื่องพวกนั้นหรอกในสังคมปัจจุบันผู้ชนะคือพวกเขาอำนาจข้าใช้เวลาหลายปีในการวางแผนอย่างรอบคอบเพื่อรอคอยวินาทีนี้โดยเฉพาะ เซินช้างโจวเจ้าจะบอกว่า
เจ้าทรยศต่อหัวเซี่ยไปนานแล้ว และยอมสยบให้กับฟูโซ่สินะ แล้วถ้าข้าทำลงไปแล้วจะเป็นอะไรไปเป็นข้าเองในตอนนั้นที่ใช้เข็มสะกดวิญญาณเพื่อจงใจปลุกปั่นความขัดแย้งระหว่างตระกูลสวีและตระกูลหลัวโอ้ไม่ก็เพื่อกำจัดปรมาจารย์ยุทธลูเซียลงเพราะมีเพียงวิธีนี้เท่านั้นตระกูลหลัวถึงจะสั่นถอยและหอมังกรถึงจะอ่อนแอลงเพื่อให้ฟูโซสามารถแทรกซึมเข้าสู่เซียได้พอลองมาคิดดูแล้วข้าควรขอบคุณโลมิงวิจริงๆหากไม่ใช่เพราะผู้หญิงคนนั้นที่มัวแต่สนใจแสวงหาอำนาจและผลประโยชน์โดยให้ตระกูลหลัวค่อยๆสูญสลายไปข้าคงไม่มีโอกาส The film was translated ที่จะซุ่มรอจนถึง and ตอนนี้ narrated by M Media. เพื่อบรรลุความสำเร็จในวันนี้ ไม่ผิดหรอกคุณซึ่งกับข้าประสานงานกันได้อย่างสมบูรณ์แบบหากไม่ใช่เพราะข้อมูลที่รวบรวมมาตลอด3 ปีที่ผ่านมาข้าคงไม่กล้าที่จะนำกองเรือพันธมิตรไปโจมตีหัวเสียคุณเซินท่านได้สร้างผลงานอันยิ่งใหญ่ให้กับจักรวรรดิแล้วเมื่อเรื่องนี้สำเร็จลงเจ้าจะได้รับรางวัลอย่างงาม ข้าขอประทัยฝ่าบาทสำหรับความเมตตา หลัวหมิงวี่ทำไมเจ้าไม่ลองมองดู ว่าเจ้ากำลังร่วมมืออยู่กับสัตว์เดรัจฉานประเภทไหน และลองมองดูอีกครั้ง ว่าสิ่งที่เจ้าทำลงไปตลอดหลายปีที่ผ่านมานี้คืออะไร ข้าไม่รู้ ข้าไม่รู้ น่าเสียดายที่แผนการคำนวณของพวกเจ้าทั้งหมด กลับพลาดไปอย่างหนึ่งคือการมีอยู่ของข้า จริงข้าประเมินเจ้าทำไปจริงๆแต่ตอนนี้มันจะไปสำคัญอะไรอีกล่ะตลอด3 ปีที่ผ่านมาข่าวคราวที่ข้าส่งให้ฟูโซนั้นเพียงพอให้กองเรือพันธมิตรบุกถล่มลึกและพนกหัวเสียทั้งหมดเข้าเป็นของตนต่อให้เจ้าจะเป็นเจ้าหอแห่งหอมังกรแล้วอย่างไรหอมังกรไม่มีทางกล้าท้าทายกองเรือพันธมิตรหรอก กองเรือพันธมิตรทำไมหอมังกรต้องกลัวมันด้วย ท่านเจ้าหอโปรดออกคำสั่งด้วย ข้าผู้พิทักษ์แห่งหอมังกรจะระดมกองทัพบกกองทัพเรือและกองทัพอากาศทันที เพื่อต่อสู้กับกองเรือพันธมิตรจนตัวตาย ต่อให้ต้องตายในสนามรบ ข้าก็จะไม่ลังเล ท่านเจ้าหอได้โปรดออกคำสั่งเถิด ท่านเจ้าหอได้โปรดออกคำสั่งเถิด ข้ายินดีที่จะนำตระกูลผู้สูงศักดิ์แห่งหัวเซี่ยทั้งหมดในการทุ่มเททรัพย์สินของเรา เพื่อสนับสนุนกองทัพ ท่านเจ้าหอโปรดออกคำสั่งด้วย ลูกเข้ามาเทวดาจะนำเหล่าแพทย์ทั่วทั้งแผ่นดินเอาเข้าคิมบาคิมไหลกับกองทัพและต่อต้านศัตรูต่างชาติไปด้วยกันท่านเจ้าหอได้โปรดออกคำสั่งเถิด เหย่าจวงยินดีที่จะชักดาบท่ามกลางกองทัพนับไม่ถ้วน ข้าได้เดชหัวองค์จักรพรรดิแห่งฟูโซมาแล้ว ท่านเจ้าหอโปรดออกคำสั่งด้วย เหรียญเฉียวพร้อมนำเหล่าทูตแห่งหอมังกรเพื่อป้องกันศัตรูจากต่างแดน ท่านเจ้าหอโปรดออกคำสั่งด้วย ทันทีที่ท่านออกคำสั่งท่านเจ้าหอทางการเมืองจริงกองกำลังรักษาความปลอดภัยกองทหารป้องกันเมืองและกองกำลังตำรวจจะระดมพลในทันทีเพื่อเฝ้าระวังเมืองและปกป้องประชาชนคาลูเซียวเทียนยินดีสละชีพที่ไร้ค่านี้นำทัพและเขาเป็นคนแรกที่บุกตะลุย หวังป๋อในยามวิกฤตของชาติเช่นนี้ ไม่มีใครควรยืนดูอยู่เฉยๆ ได้โปรดออกคำสั่งมาเถิด ตระกูลหลัวทั้งตระกูลของข้าพร้อมจะสู้จนตัวตาย พวกเราทุกคนเต็มใจที่จะต่อต้านศัตรูต่างชาติไปด้วยกัน พวกเราทุกคนเต็มใจที่จะต่อต้านศัตรูต่างชาติไปด้วยกัน เพื่อปกป้องบ้านเกิดและป้องกันชาติของเรา เรายอมตายในสนามรบดีกว่าต้องอยู่อย่างคุกเข่าท่านเจ้าหอได้โปรดออกคำสั่งเถิด จิตวิญญาณของพวกเจ้าน่าประทับใจยิ่งนักน่าเสียดายที่มันไม่ได้เป็นอะไรเลย พวกเจ้าควรคิดให้ดีเสียก่อนความแค้นที่เปี่ยมด้วยคุณธรรมเทียงโชว์อาจจะดูเฮาหาญแต่ว่ามันคุ้มค่าจริงหรือพวกเจ้าทุกคนล้วนเป็นผู้มีอำนาจและอิทธิพลไม่ใช่สามัญชนทั่วไปพวกเจ้าอาจเลือกที่จะไม่นึกถึงชีวิตตัวเองแต่พวกเจ้าไม่คิดถึงคนในตระกูลคนรักและสหายของพวกเจ้าบ้างหรือ เซินช้างโจวเจ้าคิดว่าทุกคนในโลกนี้ล้วนเป็นเหมือนเจ้าอย่างนั้นหรือ เพียงเพื่อจะยื้อชีวิตอันน่าสมเพชไว้ ถึงกับยอมขายวิญญาณเลยหรือ ในโลกนี้ยังมีสิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าชีวิต สิ่งที่คุ้มค่าแก่การสละชีพ หยุดพูดจาไร้สาระเสียที ถ้าอยากจะสู้ก็เข้ามา ดีกองเรือพันธมิตรที่ว่านั่นน่ะหรือ ลองดูสิว่าเจ้าจะรอดชีวิตไปได้หรือไม่ จากการระดมยิงขีปนาวุธเพียงชุดเดียวของกองทัพฟ้าเหนือก่อนที่จะมาโอ้อวด ดูเหมือนว่าผู้คนในหัวเสียจะดื้อรั้นจนเกินเยียวยาจริงๆพาตัวพวกมันออกมาหากพวกเจ้าไม่สนชีวิตตัวเองเช่นนั้นแล้วพวกเจ้าคงจะห่วงใยเพื่อนร่วมชาติของตัวเองกระมังมาเล่นเกมกันเถอะทุกๆ10 นาทีข้าจะสั่งประหารชีวิตคนหนึ่งคนทันทีที่มีคนในพวกจะสยบยอมต่อฟูโซข้าจะปล่อยตัวคนหนึ่งคนไปว่าอย่างไรล่ะ เดรัจฉาน ฟูโซก็ยังคงชั่วช้าและต่ำทรามเหมือนเดิมไม่เปลี่ยน พวกเจ้าคิดว่านี่เป็นยุคสมัยไหนกัน ยังจะใช้พลเรือนเป็นตัวประกันอีกหรือ แล้วอย่างไรลูกไม้เทนเทอร์นี้ได้ผลที่สุดกับคนหัวเสียอย่างพวกเจ้าข้าเริ่มนับเวลาตั้งแต่ตอนนี้เลยแล้วกัน เจ้าหอออกคำสั่งเดียวนี้ พวกเราไม่อาจยืนดูเฉยๆให้พลเรือนผู้บริสุทธิ์ต้องตายไป อย่าได้คิดทำอะไรบุ่มบามไม่ว่าเจ้าจะเร็วแค่ไหนเจ้าคงไม่มีทางเร็วกว่าคงดับในมือของเหล่านินจาหรอกหากอยากจะช่วยพวกมันมีเพียงทางเดียวเท่านั้นจงคุกเข่าลงและยอมจำนนเสีย หวังป๋อเราควรทำอย่างไรดี พวกเราจะถูก พวกมันจะเป็นตัวประกันจริง ๆ หรือ ไม่ต้องห่วงข้าอยู่นี่แล้ว จะไม่มีผู้บริสุทธิ์คนไหนต้องตาย ข้าชื่นชมเจ้าจริงๆแม้แต่ตอนนี้เจ้าก็ยังดื้อรั้นไม่เปลี่ยนเจ้าคิดจะไปตายพร้อมกับไอเด็กนี้จริงๆหรือผู้ที่ไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับสวรรค์และดินข้าจะให้โอกาสเจ้าเป็นครั้งสุดท้ายทุกคนที่อยู่ที่นี่ในวันนี้ตราบใดที่มีใครสักคนสังหารบางปอข้าจะรับประกันชีวิตของเจ้ามิฉะนั้น
หากฝ่าบาททรงลงทันพวกเจ้าดูดีว่าจะเกิดอะไรขึ้น ต่อสิทำตัวตายข้าชอบที่ได้เห็นคนหัวเสียหันมาฆ่าฟันกันเอง เจ้าหอตราบเท่าที่ขุนเขายังคงอยู่ ก็ไม่จำเป็นต้องกังวลเรื่องฟืนไฟตราบใดที่ท่านยังอยู่ที่นี่ และหอมังกรยังคงดำรงอยู่ หัวเสียย่อมไม่ตกอยู่ในความโกลาหลพวกเราจะตรึงแนวรับเอาไว้เอง ท่านถอยไปก่อน หวังป๋อท่านหญิงยาวอวีพูดถูกท่านหนีไปก่อนพวกเราจะคุ้มกันท่านเองข้าไม่เชื่อหรอกว่ากลุ่มนินจาพวกนี้จะทำอะไรพวกเราได้ ในฐานะเจ้าหอแห่งหอมังกรและหมอเทวดาแห่งหัวเสียข้าไม่มีวันเสียสละผู้อื่นเพียงเพื่อรักษาชีวิตตัวเองอีกอย่างสิ่งที่เรียกว่ากองเรือพันธมิตรนี้สามารถถูกกวาดล้างได้ในพริบตาหัวเสียไม่จำเป็นต้องเสียทหารแม้แต่นายเดียว The film was translated and narrated by M Media. แวนรัสแห่งหอมังกรเจ้าคิดว่าจะพลิกสถานการณ์ด้วยสิ่งนั้นหรือทุกคนที่แวนรัสหอมังกรสามารถรีบมาได้ก็มาอยู่ที่นี่กันหมดแล้วมาดูกันว่าเจ้ายังมีภัยใต้อะไรอีก ข้อมูลเกี่ยวกับแบรนด์ราชาหอมังกรเป็นสิ่งที่ฟูโซโลรู้ดีอยู่แล้วเจ้าไม่จำเป็นต้องทำเป็นวาทะวดีไปหรอกการทวงเวลามันไร้ประโยชน์ในอีก5 นาทีข้าจะเริ่มสัมหาแล้ว ความคับแคบทางวิสัยทัศน์ของพวกเจ้าช่างเหมาะสมกับภาพลักษณ์ที่ข้ามีต่อประเทศของพวกเจ้าจริง นั่นหมายความว่าอย่างไร ๆ ใครบอกพวกเจ้าว่าแหวนราชาเรียกได้แค่คนของหอมังกร เจ้าคิดจะเรียกคนมาพัมหรือไม่ว่าเจ้าจะเรียกมามากแค่ไหนหากมองไปทั่วทั้งหมดเสียแล้วจะมีใครกล้าท้าทายกองเรือพันธมิตร แหวนราชาแห่งหอมังกรคือตัวแทนแห่งอำนาจสูงสุดในเมื่อเป็นอำนาจสูงสุดมันก็คือเจ้าเหนือโลกทั้งปวง ดูเหมือนว่าเจ้าไม่ได้กำลังพูดถึงแค่หัวซีกันเดียวเจ้าคิดจะระดมพลทั้งโลกเลยหรือวังปอเจ้าเริ่มมีความคิดเพื่อฝันเช่นนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ ข้าไม่เคยได้ยินมาก่อนว่าหัวเสียจะมีผู้มีอำนาจเหนือโลกคนไหนเคยทำได้หากเจ้ามีความสามารถในการบงการกิจการระดับโลกได้จริงเหตุใดประเทศตะวันตกถึงได้ร่วมมือกับประเทศของเราเพื่อโจมตีหัวเสีย ฟาบาอย่าไปฟังคำไร้สาระของมันอีกเลยมันจนพร้อมแล้วให้เราโจมตีด้วยกันเดียวสังหารพวกมันให้หมดยึดยืนจริงให้ได้ก่อนบุกทะลองเข้าสู่ใจกลางและมุ่งหน้าตรงเข้าสู่หัวเสีย จะรีบร้อนไปทำไมเรายังมีเวลาเหลือเฟือที่จะเล่นสนุกกับพวกหัวเสียจองหงเหล่านี้คราวนี้ข้าจะทำให้พวกมันเข้าใจอย่างถ่องแท้ว่าใครคือเจ้าแห่งตะวันออกที่แท้จริงวังปอเหลือเวลาอีก1 นาที 1 นาทีก็เพียงพอที่จะกวาดล้างพวกเจ้าทุกคนให้สิ้นซาก 1 นาทีแค่เวลาจะไปเข้าห้องน้ำเจ้ายังไม่มีเลยแล้วยังคิดจะกวาดล้างพวกเราหรือเจ้าก็แค่มาพ่นคำไร้สาระอยู่ที่นี่เจ้าทำให้พวกเราคำเสียจริง น่าสนใจข้าเริ่มรู้สึกว่าเจ้าหอแห่งหอมังกรผู้นี้น่ากบขันขึ้นเรื่อยๆแล้วอย่างน้อยที่สุดในยามเผชิญกับความตายสีหน้าของเจ้าก็ยังไม่เปลี่ยนไปเลยท่าทีที่พยายามวางมัดนิ่งเฉยเช่นนี้น่านับถือจริงๆหมดเวลาแล้ววังปอกองกำลังเสริมของเจ้าอยู่ที่ไหน กองกำลังเสริมของมันนั่นหรือกองกำลังเสริมของมันอยู่ในหัวของมันอยู่ในความเพ้อฝันของมันนั่นแหละ ไม่เป็นไรให้ข้าแสดงให้เจ้าเห็นถึงความโหดร้ายของความเป็นจริงและรักษาอาการลมคิดของเจ้าเสียลงมือทูตจาก5 ประเทศตะวันออกกลางมาถึงแล้วคุณหวังพวกเราได้ตอบรับคำเรียกของแหวนราชาเพื่อทำตามสัญญาและยื่นสารตราทั้งตัวหอมังกรหัวเสียกำลังตกอยู่ในวิกฤตและ5 ประเทศตะวันออกกลางยินดีที่จะร่วมมือกับประเทศของท่านเพื่อเอาชนะความยากลำบากเหล่านี้ไปด้วยกันใครก็ตามที่ต่อต้านหัวเสียก็คือผู้ที่ต่อต้าน5 ประเทศตะวันออกกลางเช่นกัน พวกมันโผล่มาจากไหนกันนี่คือ หลังจากได้ยินข่าวว่าประเทศตะวันตกและฟูโซได้ส่งกองเรือพันธมิตรมาบุกรุกหัวเสียพวกเรา5 ประเทศตะวันออกกลางจึงมาเพื่อช่วยเหลือโดยเฉพาะฝ่าบาทแห่งฟูโซข้าขอแนะนำให้ท่านถอนกำลังและตกลงหยุดยิงในทันทีมิเช่นนั้น5 ประเทศตะวันออกกลางจะประกาศสงครามกับฟูโซพร้อมกันวังปอข้าไม่คิดเลยว่าเจ้าจะสร้างชื่อเสียงในระดับนานาชาติได้ถึงเพียงนี้แต่ข้าสงสัยว่านี่คงเป็นขีดจำกัดของสิ่งที่คุณจะทำได้แล้วสินะ5 ประเทศตะวันออกกลางนั้นอ่อนแอและส่วนใหญ่ก็เป็นประเทศที่ไม่มีทางออกสู่ทะเลต่อให้ทั้ง5 ประเทศระดมพลพร้อมกันพวกมันจะไปเทียบอะไรได้กับกองเรือพันธมิตรของเราดูเหมือนฝ่าบาทจะเข้าใจอะไรบางอย่างผิดไปนะ5 ประเทศตะวันออกกลางไม่ได้สู้ด้วยทหารและขีปนาวุธเราไม่ได้ส่งทหารเราไม่ได้ใช้อาวุธและพวกเจ้าทำสงครามแบบไหนกันเรามีเงินเรามีความแข็งแกร่งทางเศรษฐกิจที่น่าเกรงขามหากเราผนึกกำลังกันโจมตีฟูโซและเปิดฉากโจมตีทางเศรษฐกิจอย่างกระทันหันภายใน24 ชั่วโมงเศรษฐกิจของฟูโซจะต้องพังพินาศอย่างแน่นอนการโจมตีทางเศรษฐกิจไม่สามารถสั่นคลอนหัวใจของจักรวรรดิได้หรอกชาวฟูโซนั้นมีความอดทนและไม่ยอมแพ้โดยธรรมชาติพวกเขาจะทำทุกวิธีทางเพื่อให้บรรลุเป้าหมายต่อให้ต้องอดตายพวกเขาก็จะสู้ในสงครามที่จำเป็นต้องสู้คนเราอาจขาดอาหารได้แต่เครื่องบินกองเรือและปืนใหญ่ของพวกเจ้าไม่ต้องการทรัพยากรหรืออย่างไร เจ้าว่าอย่างไรนะอย่าลืมสิว่าอย่างที่คุณบังพอกล่าวไว้
หาชาติในตะวันออกกลางยังคงควบคุมทรัพยากรส่วนใหญ่บนโลกใบนี้เอาไว้เมื่อทรัพยากรเหล่านี้ถูกตัดขาดปืนและปืนใหญ่ของพวกเจ้าก็จะกลายเป็นเพียงของเล่นเท่านั้นรถถังของพวกเจ้าก็จะกลายเป็นเพียงเศษเหล็กและเรือรบเหล่านั้นที่ลอยลำอยู่ในทะเลก็จะไม่แต่อะไรกับลมซบลอยน้ำพวกเจ้าจะทนรับไหวหรือนี่ตกลงว่าพวกเจ้าจะตายหรือไม่ ฟาบาไม่ต้องกังวลไปเขาไม่อาจคุกคามเราได้นอกจากความจริงที่ว่าการตัดทรัพยากรนี้ต้องใช้เวลานานแม้แต่การโจมตีทางเศรษฐกิจครั้งนี้ก็ยังต้องใช้เวลาเตรียมการดูความเร็วของกองเรือพันธมิตรของเราตราบใดที่เราโจมตีก่อนและทำลายล้างชาติในตะวันออกกลางนั้นทิ้งเสียข้าอยากจะเห็นนะว่าพวกเขาจะจัดการอย่างไรกับการถูกตัดทรัพยากรหรือการโจมตีทางเศรษฐกิจความคิดของคุณสนานลึกซึ้งยิ่งนักไม่เลวตอนนี้ข้าเองก็เป็นหนึ่งในผู้บัญชาการ The กองเรือ film พัน was ธมิตรเช่นกัน translated และมีอำนาจ and ในการสั่งการกอง narrated เรือ by นั้น M Media. แจ้งผู้บัญชาการกองเรือพันธมิตรให้ระดมพลทันทีส่งกองเรือลาดระหว่างหน้าเรือลาดตระเวนและมุ่งหน้าไปโดยทันและยังบริเวณใกล้เคียงของชาติในตะวันออกกลางเหล่านั้นใช้ขีปนาวุธกรอนพิสัยไกลให้ลมหายแทบนั้นให้ราบเป็นนักโลพวกเจ้าจะต้องชดใช้กับการกระทำของพวกเจ้าการเข้าข้างศัตรูของจักรวรรดิคือความผิดพลาดครั้งใหญ่ที่สุดของเจ้า วังปอเลิกดิ้นรนเสียทีเจ้ามาถึงขีดจำกัดของเจ้าแล้วประเทศเล็กๆที่เจ้าเรียกมาเหล่านี้เป็นเพียงแค่ในกระสุนเท่านั้นไม่ว่าเจ้าจะเรียกมาอีกสักกี่คนเมื่อเทียบกับกองเรือพันธมิตรที่มีอำนาจเป็นสิทธิ์เป็นขาดเจ้าก็ทำได้เพียงทุบบทขยี้จนกลายเป็นฝุ่นผงพวกเจ้ามั่นใจกันเหลือเกินพวกเจ้ามั่นใจกันเหลือเกินเชื่อจริงๆหรือว่ากองเรือของพวกเจ้าจะไปถึงตะวันออกกลางได้กองเรือพันธมิตรนั้นไร้เทียมทานในขณะนี้กองเรือพันธมิตรกำลังข้ามมหาสมุทรไปข้าเชื่อว่าอีกไม่นานถ้าคงได้รับข่าวชัยชนะของเราฟาบาทในเมื่อพระองค์ยืนกรานที่จะทำสงครามพวกเราก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องร่วมทางไปกับพระองค์ข้าขอเตือนพระองค์ไว้สักคำกองเรือของพระองค์อาจข้ามมหาสมุทรไปได้และโจมตีมาทุกภูมิของเราแต่เมื่อสงครามเศรษฐกิจเริ่มขึ้นมันจะนำมาซึ่งหายในครั้งใหญ่หลวงตัวรัษฎรทั่วไปของฟูโซพระองค์ไม่สนเรื่องนั้นเลยหรือรัษฎรทั่วไปงั้นหรือเจ้าคิดว่าข้าเหมือนกับพวกคนหัวเสียเหล่านั้นที่แบกรับความอ่อนแอของความเมตตาเอาไว้หรือสำหรับข้าแล้วรัษฎรทั่วไปเป็นเพียงปศุสัตว์ที่ราชวงศ์เลี้ยงไว้เป็นทรัพยากรที่เอาไว้ใช้ประโยชน์เป็นมาโตรองที่เอาไว้แลกเปลี่ยนและเป็นคิงสิ่งของที่พร้อมจะถูกสั่งไว้ได้ทุกเมื่อเกิดเป็นคนฟูโซก็ต้องจงรักภักดีต่อฟูโซและต้องเสียสละตนเองเพื่อเป้าหมายอันยิ่งใหญ่ของชาติข้ารู้สึกเวทนายิ่งหนักต่อประชาชนในประเทศของพระองค์ทุกคนลงมือได้ทำตามที่เจ้าต้องการเถอะเสบียงที่ราชวงศ์ฟูโซจะส่งไว้นั้นเพียงพอให้ชนชั้นสูงข้าเล่นได้เป็นศตวรรษตราบใดที่พวกเราเหล่าผู้ปกครองยังอยู่สามัญชนในฟูโซจะตายไปกี่คนก็ไม่สำคัญไม่มีความสำคัญอันใดเลยอย่างไรก็ตามหากกองเรือพันธมิตรรีบพูดไปยังตะวันออกกลางเปลวเพลิงแห่งความโกรธแค้นที่มันปลดปล่อยออกมาจะเผาผลาญไปทั่วทั้งภูมิภาคและไม่ใช่แค่สามัญชนที่จะต้องตายแต่ยังเป็นพระราชวังของพวกเจ้าอีกด้วยหอคอยคลังทองและธนาคารของพวกเจ้าก็จะถูกทำลายจนหมดสิ้นไม่ว่าจะมีสถานะทางสังคมเช่นไรจะไม่มีใครรอดพ้นไปได้แม้แต่โจรทั่วไปยังรู้จักเสแสร้งปลอมตัวพวกเจ้ากลับไม่คิดจะทำเลยพวกเจ้าเขียนคำว่าเลวทรามยิ่งกว่าเดรัจฉานไว้บนหน้าผากให้ทุกคนเห็นชัดๆพวกเจ้าช่างเป็นของแปลกประหลาดในโลกนี้จริงๆเจ้ามันก็แค่พูดดีแต่พูดวังปอเจ้าต้องยอมรับว่าเมื่อเจ้าทิ้งความอ่อนไหวแบบผู้หญิงเหล่านั้นไปจุดอ่อนของเจ้าก็จะน้อยลงมากในแง่นี้เมื่อเทียบกับฟาบาและฮอร์โมนกรของเจ้าแล้วเขาดูเฉลียวฉลาดกว่ามากไอเดรัจฉานถึงตอนนี้แล้วเจ้ายังจะคอยประจบเสาพลอมันอยู่อีกหรือแล้วถ้าข้าเป็นเช่นนั้นแล้วจะทำไมตอนที่พ่อข้ายังอยู่ตระกูลเซินของพวกเจ้าเคยปกป้องชาติและสร้างผลงานอันยิ่งใหญ่นั่นเป็นเหตุผลเดียวที่ตระกูลเซินของพวกเจ้าสามารถก้าวขึ้นสู่ระดับสูงของหยุนจิงได้แล้วดูพวกเจ้าตอนนี้สิกินบุญเก่าของบรรพบุรุษผลาญสมบัติที่สืบทอดมาไม่เคยทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันแถมยังลากลูกชายไร้น้ำยาของเจ้าไปมัวเมาในกามารมณ์และทำตัวผิดกฎหมายตอนนี้พวกเจ้าถึงกับก้มหัวให้กับการทรยศคอยขอเศษอาหารจากศัตรูเหมือนสุนัขหลังหักเหมือนสุนัขที่กระดูกสันหลังหักไม่มีผิดวังปอเจ้าหุบปากเจ้าช่างเป็นวีรบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ของตระกูลเซินจริงๆเลยนะหากเจ้าแค่ล่วงเกินหอมังกรเจ้าอาจแค่ถูกขับออกจากแวดวงชั้นสูงและยังพอเอาชีวิตรอดไปได้แต่ตอนนี้ตระกูลของเจ้าทั้งตระกูลในยามมีชีวิตจะต้องแบกรับชื่อเสียงว่าเป็นคนทรยศและในยามตายพวกเจ้าจะถูกตอกตะปูไว้บนเสาแห่งความอัปยศของหัวเซี่ยตั้งแต่วินาทีที่เจ้าทรยศเจ้าก็กลายเป็นหนูสกปรกที่ใครๆก็อยากกำจัดทุกคนอยากจะสู้นี่คือสิ่งที่เจ้าต้องการจริงๆหรือคุณเซินคุณไม่ต้องกังวลไปสิ่งที่เขาพูดจะเป็นจริงได้ก็ต่อเมื่อหัวเซี่ยได้รับชัยชนะเท่านั้นแต่ในสงครามครั้งนี้หัวเซี่ยไม่มีทางชนะฟาบาทยาแล้วพยาค่ะเกิดหายนะขึ้นที่มาตุภูฟูโซแล้วเกิดอะไรขึ้นเศรษฐกิจของฟูโซถูกโจมตีอย่างหนักความเป็นอยู่ของผู้คนทั้งทลายโรงงานต่างๆปิดตัวลงคนงานภาคประท้วงนักเรียนไม่ไปโรงเรียนและประชาชนกำลังก่อจลาจลมันเกิดขึ้นเดียวขนาดนี้ได้อย่างไรทุกอย่างกำลังโกลาหลไปหมดฟาบาทเราควรทำอย่างไรดีแม้แต่คุณงานที่รับผิดชอบขนส่งเสบียงไปยังแนวหน้าก็ยังปฏิเสธที่จะทำงานและกองทุนใหญ่กำลังพากันดีออกนอกประเทศหากเป็นเช่นนี้ต่อไปแม้แต่กองทัพก็อาจเข้ากบฏได้ทุกเมื่อรักษาแนวรับไว้พวกเจ้าต้องรักษาแนวรับไว้ให้ข้าเมื่อข้าทำลายชาติในตะวันออกกลางสำเร็จทุกอย่างก็จะจบลงโดยธรรมชาติวังปอเจ้ามีเล่ห์เหลี่ยมแผ่วๆดีนี่พวกฟูโซอย่างพวกเจ้าชอบอ้างคำโบราณของหัวเซี่ยเสมอไม่เข้าใจหรืออย่างไรว่าคำกล่าวที่ว่าน้ำที่หนุนเรือ
ก็สามารถคล่องเรือได้เช่นกันพวกเจ้าปฏิบัติกับประชาชนราวกับทาสการที่ผู้คนหันมาต่อต้านเจ้านั้นเป็นเรื่องปกติธรรมดา เจ้าคิดว่าข้าไม่มีแผนรับมือหรือเจ้ามันซื้อกันไปแล้วฟูโซกำลังเดือดร้อนแต่ประเทศตะวันตกจะไม่มีวันนั่งดูเฉยๆแน่เจ้าคิดว่าเจ้าจะกดดันฟูโซได้งั้นหรือเจ้าจะเอาชนะยักษ์ใหญ่ทางการเงินของตะวันตกได้จริงหรือ ท้ายที่สุดแล้วเจ้าก็เป็นเพียงสุนัขจิ้งจอกที่อาศัยบารมีพยัคฆ์ทำตัวเป็นสุนัขรับใช้ภายใต้การคุ้มครองของเจ้านายเซินฉางโจวเจ้าไม่ได้แค่ทำตัวเป็นสุนัขรับใช้ใครบางคนเท่านั้นแต่เจ้ากำลังทำตัวเป็นสุนัขรับใช้ของสุนัขอีกทีน่าสมเพชสิ้นดี ทุนจากตะวันตกกำลังให้ความช่วยเหลือมหาศาลแก่ฟูโซเศรษฐกิจของฟูโซกำลังฟื้นตัวและในระยะสั้นนี้มันคงเป็นเรื่องยากที่จะบทขยี้เห็นหรือยังพวกเจ้าทุกคนท้ายที่สุดก็ไม่ใช่คู่มือของข้า The film was translated and ต่อฟูโซ narrated เรา by มีความ M มั่นใจเต็มร้อย Media. ไม่ว่าเขาจะมีผู้ช่วยมาเท่าใดเมื่อร่วมกับกำลังของฮาชาติในตะวันออกกลางเราก็สามารถกวาดล้างพวกมันให้สิ้นซากได้เพียงแต่ว่ายักษ์ใหญ่ทางการเงินในวอลสตรีทของตะวันตกนั้นทรงพลังเกินไปและคงเป็นเรื่องยากที่จะจัดการ ไม่ว่าเจ้าจะข่มขู่มากแค่ไหนเมื่อเผชิญกับอำนาจที่แท้จริงทุกอย่างก็เป็นเพียงความว่างเปล่าหวังปอเจ้าจะสับแช่งข้าอย่างไรก็ได้ตามใจและจะทำไมข้าก็ยังคงเป็นวีรบุรุษของตระกูลเซนอยู่ดีตราบใดที่เราชนะในศึกนี้เมื่อระบบการปกครองเปลี่ยนไปตระกูลเซนก็ยังคงอยู่ในผู้อื่น วางใจเถอะคุณสันด้วยการสนับสนุนจากชาติตะวันตกฟูโซจะไม่มีวันล้มสลายอีก10 นาทีกองเรือลาดตระเวนจะออกเดินทางสู่ตะวันออกกลางและถล่ม5 ประเทศนั้นให้ราบเป็นหน้ากลอง 10 นาทีงั้นหรือนานเกินไป หวังปอดูเหมือนเจ้าจะไม่ใช่คุณโมคลาวไปเสียทีเดียว10 นาทีนั้นนานเกินไปจริงๆหากกองเรือระดมยิงปืนใหญ่ทั้งหมดพร้อมกันมันสามารถทำลายล้างได้ทั้งทวีปในพริบตาเดียว ที่ข้าหมายถึงคือ10 นาทีในการบดขยี้พวกเจ้าทุกคนมันนานเกินไป หวังปอเจ้ามันก็แค่พวกดีแต่ขู่ถึงขั้นนี้แล้วเจ้ายังฝันจะทำลายพวกเราอยู่อีกหรือ ตั้งแต่เมื่อครู่นี้จนถึงตอนนี้คำพูดใดของข้าที่ข้ายังไม่ได้ทำตามในทางกลับกันพวกเจ้าต่างหากที่เดินทางไกลข้ามน้ำข้ามทะเลเพื่อมาวิ่งพลาดในงานเลี้ยงมังกรกระโดดโลดเต้นไปมาเพียงเพื่อสร้างความบันเทิงให้ทุกคนนั่นอาจเป็นสิ่งเดียวที่มีประโยชน์ที่พวกเจ้าทำก่อนจะตาย พอได้แล้วการโต้ทีมไร้สาระไปเขาไม่มีประโยชน์ให้กำลังของเราเป็นผู้ตัดสินเถอะดูเหมือนว่ารายงานชัยชนะจะมาถึงเร็วกว่าที่ข้าคาดไว้มาฝ่าบาทเยอะแล้วพะยะค่ะกองเรือลาดตระเวนถูกซุ่มโจมตีโดยกองเรือคู่โลกของดินแดนฤดูหนาวและถูกทำลายจนสิ้นซากอะไรนะทูตจากดินแดนฤดูหนาวมาถึงแล้วสงครามครั้งนี้ไม่เกี่ยวข้องอันใดกับดินแดนฤดูหนาวของพวกเจ้าเหตุใดพวกเจ้าถึงเข้ามายุ่งเรื่องนี้พวกเจ้าไม่คิดถึงผลที่จะตามมาจากการต่อสู้กับกองเรือพันธมิตรบางหรือตามคำสั่งของประธานาธิบดีดินแดนฤดูหนาวขอยื่นหนังสือแสดงเจตจำนงฉบับนี้นับจากนี้ไปเราจะทำตามสัญญาในการสร้างพันธมิตรป้องกันรบกับหัวเสียรูปและไทยไปด้วยกันกองเรือลาดตระเวนที่ฟูโซส่งไปตะวันออกกลางถูกทำลายล้างจนหมดสิ้นแล้วกองเรือคู่โลกดินแดนฤดูหนาวกำลังแล่นมุ่งหน้าสู่ชายฝั่งหัวเสียเพื่อปกป้องแนวป้องกันชายฝั่งคุณหวังกองทัพเรือหัวเสียไม่จำเป็นต้องลงมือเพียงแค่ดินแดนฤดูหนาวก็สามารถจัดการกับผู้รุกรานได้แล้วดินแดนฤดูหนาวไม่คิดว่ามั่นใจในตัวเองมากเกินไปหน่อยหรือต่อให้พวกเจ้าจะเป็นมหาอำนาจทางทหารแต่พวกเจ้าก็ไม่มีฐานโต้กรกับกองเรือพันธมิตรได้หรอถูกพวกเราปราบปรามครั้งแล้วครั้งเล่าฟูโซเคยชนะศึกษาคราวหรือไม่เมื่อต้องเจอกับดินแดนฤดูหนาวถ้าเจ้ากำลังพยายามใช้ชาติตะวันตกของเจ้ามาข่มขู่ใครอีกนั้นหรือน่าเสียดายในการรบปลาทะเลเปิดดินแดนฤดูหนาวของเราอาจไม่รับประกันชัยชนะเดี๋ยวเราก็ตามในหน้าน้ำชายฝั่งเสบียงและกำลังเสริมของเรามีไม่จำกัดการทำลายพวกเจ้าเนยได้ราวกับทิกฝ่ามือ นี่คือราคาของการรุกรานพวกเจ้าควรจะอยู่บ้านและพัฒนาประเทศอย่างสงบสุขแต่กลับดึงดันที่จะรุกรานดินแดนของผู้อื่นดูเหมือนว่าพวกเจ้าชาวฟูโซในเรื่องแบบนี้ยังไม่ได้รับบทเรียนสินะ ฟ้าบาทหน้าน้ำชายฝั่งของรัสเซียกองเรือพันธมิตรไม่สามารถบุกทะลวงเข้ามาได้เลยการระดมยิงปืนใหญ่นั้นรุนแรงเกินไปและพวกมันดูเหมือนกำลังจะโต้กลับตรึงแนวไว้พวกเจ้าต้องตรึงแนวไว้ให้ข้า 7 ดาราแห่งหอมังกรฟังคำสั่งข้า รับคำสั่ง รับคำสั่ง แม้ว่าแดนเหมันจะแสดงความจริงใจโดยการบอกว่าหัวเสียไม่จำเป็นต้องส่งกองกำลังไปแต่ในเรื่องของการกำจัดผู้รุกรานชาวฟูโซหอมังกรก็ต้องยื่นมือเข้าช่วยเพื่อปกป้องชาติของเราระดมกองกำลังทางทะเลทางบกและทางอากาศแล้วเปิดฉากโจมตีโดยตรง รับทราบ อวิเหิงรวบรวมเงินทุนทั้งหมดของหอมังกรเพื่อสนับสนุน5 ประเทศในตะวันออกกลางในการบดขยี้เศรษฐกิจของฟูโซและในระหว่างนั้นจัดการกับพวกกลุ่มทุนการเงินในวอลสตรีทพวกนั้นให้สิ้นซากไปเลยพวกหมาป่าในคราบแกะพวกนั้นถ้าไม่จัดการให้หนักพวกมันก็จะไม่มีวันสงบเสงี่ยม รับทราบ ขาหยางในนามของหุบเขาหมอเทวดาออกคำสั่งระดมผลถึงหมอทุกคนใต้ล่าให้พวกเขาไปสนับสนุนการศึกที่แนวหน้าและตัดขาดทรัพยากรทางการแพทย์ของฟูโซและกลุ่มประเทศตะวันตกเสียให้พวกเขาไม่มีทางรักษาโรคภัยไม่มีการรักษาบาดแผลและไม่มีทางรอดสำหรับคนพิการของพวกมันมาดูกันว่าพวกมันจะทนได้นานแค่ไหน พวกเขาหมอเทวดารับคำสั่ง เย้าจวงทำในสิ่งที่เจ้าต้องทำ รับทราบ หลิวเสี่ยวเทียนฟังคำสั่งข้า พร้อมรับใช้ คุ้มกันผู้คนกลับบ้านรับรองความปลอดภัยของพวกเขาด้วยทุกวิถีทาง รับทราบคุ้มกันพวกคนกลับบ้าน จักรพรรดิแห่งฟูโซเจ้ากลายเป็นคนโดดเดี่ยวไร้ที่พึ่งแล้วเจ้ามีคำพูดสุดท้ายจะกล่าวไหม มันยังไม่จบมันยังห่างไกลจากคำว่าจบสิ้น
เจ้ายังดิ้นรนอยู่อีกหรือ ในเมื่อข้าไม่อาชนะเช่นนั้นข้าก็จะทำลายโลกใบนี้ทิ้งเสีย ไม่ดีแน่ นั่นมันตัวจุดชนวนนิวเคลียร์ ฟาบาทท่านจะกดปุ่มนั้นไม่ได้นะพะยะค่ะเพราะมาหารือกันอีกครั้งเถอะ ปล่อยข้า ท่านทำลายโลกไม่ได้ ท่านทำไม่ได้ เจ้าคนไร้ค่าบังอาจนับที่มาสั่งสอนข้าโลกที่ไร้ซึ่งประเทศของข้าไม่มีเหตุผลที่จะต้องดำรงอยู่ต่อไป ดูเหมือนว่าประธานาธิบดีของประเทศตะวันตกจะเลอะเลือนไปแล้วจริงๆ ที่ส่งมอบอำนาจการตัดสินใจให้กับคนบ้าอย่างเจ้า เจ้าคงไม่คาดคิดสินะ เจ้าไม่มีทางชนะ เมื่อข้ามาถึงที่นี่ในครั้งนี้ข้าไม่เคยคิดจะกลับไป ไม่ข้าก็สำเร็จ ไม่ข้าพินาศไปด้วยกัน ในความหายนะร่วมกัน The film was translated and พวกเจ้าชาว narrated ฟูโซ by M ก็ยังคงเป็น Media. เช่นเดิม น่ารังเกียจและต่ำช้า และไร้ยางอาย เลือกผู้จะไร้สาระเสียที่ข้าจะให้ทางลูกสุดท้ายแก่เจ้า ยอมจำนนหรือจะถูกฉีกร่างออกเป็นชิ้น พวกเราชาวหัวเสี้ยตั้งแต่สมัยโบราณ เราไม่เคยยอมจำนน ไม่เคยในอดีต ไม่ในปัจจุบัน และจะไม่มีวันในอนาคต ๆหัวเสียนั้นไม่จำเป็นต้องยอมจำนนอำนาจในการทำลายโลกหัวเสียก็มีมันดินแดนฤดูหนาวก็มีมันหลายประเทศก็มีมันหากเราต้องปะทะกันจริงๆใครจะเป็นผู้ชนะหรือผู้แพ้ยังคงต้องดูกันต่อไปเจ้าเข้าใจผิดแล้วหากเราต้องปะทะกันจริงๆจะไม่มีผู้ชนะหรือผู้แพ้มีเพียงความหายนะเท่านั้นมนุษยชาติจะจบสิ้นลงเท่านี้หวังปอเจ้าแบกรับผลที่ตามมาไว้หรือคุณหวังหลังจากพิจารณาอย่างที่ทั่วแล้วข้าพบว่าสิ่งที่เขาพูดก็ไม่ได้ไร้เหตุผลเสียทีเดียวเราควรพิจารณาเรื่องนี้กันใหม่ไหม ไม่เป็นไร ปล่อยให้เขากดมันเถอะ คุณหวังสงครามนิวเคลียร์ไม่ใช่เรื่องเล่นๆมันอาจทำลายมนุษยชาติได้จริงๆหากถึงจุดนั้นจริงๆทุกอย่างจะสายขึ้นแก่ตอนนี้เราถือภายในกว่าแม้จะเจรจาสันติภาพเราก็สามารถรักษาผลประโยชน์ได้มากพอทอนตัวในขณะที่เรายังได้เปรียบย่อมดีกว่าคุณหวังดินแดนฤดูหนาวไม่กลัวสงครามแต่เราก็ไม่อยากเผชิญกับการล่มสลายของชาติในตอนนี้การเจรจาสันติภาพคือโอกาสที่ดีที่สุดแล้ว แล้วพวกเจ้าที่เหลือล่ะ หอมังกรและผู้รุกรานฟูโซเป็นศัตรูคู่อาฆาตกันพวกเราไม่กลัวสงครามนิวเคลียร์ พวกเรายินดีสู้จนถึงคนสุดท้าย พวกเรายินดีสู้จนถึงคนสุดท้าย หวังป๋อข้าเชื่อใจท่าน ต่อให้พวกเราต้องดับศูนย์แต่อย่างน้อยในวาระสุดท้าย พวกเราก็ได้อยู่ด้วยกัน เห็นได้ชัดว่าเราไม่มีเจตนาที่จะเจรจาสันติภาพ หัวเสี้ยมีคำกล่าวหนึ่ง ซึ่งสืบทอดมาแต่โบราณกาล หากผู้คนไม่รุกรานข้า ข้าก็ไม่รุกรานเขา หากผู้คนรุกรานข้า ข้าจะถอนรากถอนโคนพวกมันให้สิ้นซาก ข้าขอฝากคำ4 คำไว้กับเจ้า ความชั่วร้ายต้องถูกกำจัดให้สิ้นซาก หวังปอเจ้ามันคนบ้าต่อให้เจ้าจะเป็นเจ้าหอแห่งหอมังกรเจ้าก็ไม่มีสิทธิ์ลาคนทั้งหัวเสียไปตายกับเจ้าด้วย หวังปอเจ้ากับข้าก็เป็นคนประเภทเดียวกันนั่นแหละในเมื่อเจ้ามุ่งมั่นจะทำลายตัวเองข้าก็จะสนองความต้องการของเจ้า ไม่ ข้าไม่ใช่คนประเภทเดียวกับเจ้า เจ้าไม่มีคุณสมบัติ ที่จะถูกกล่าวถึงในระดับเดียวกับข้า ไม่มีประโยชน์ที่จะพูดอะไรอีกไปตายกันให้หมดเถิด ท่านกดไม่ได้นะ ถ้าท่านไม่ปล่อยข้าจะฆ่าท่านเสีย โปรดระงับโทษะด้วยเถิดการเจรจาสันติภาพเรายังพอมีแสงสว่างแห่งความหวังไม่อย่างนั้นพวกเราตายกันหมดแน่ข้าไม่อยากตาย ผู้แค่ประโยชน์เมื่อต้องเผชิญกับผลประโยชน์ของจักรวรรดิไปตายกันให้หมดทุกคนนั่นแหละเกิดอะไรขึ้นส่วนควบคุมกองเรือพันธมิตรตัวควบคุมขีปนาวุธนิวเคลียร์ของข้าเป็นอย่างไรบ้างข้าคือทูตพิเศษจากชาติตะวันตกที่ประจำสู้บัญชาการของเรือพันธมิตรข้าขอแจ้งให้พวกท่านทราบในบัดนี้ชาติตะวันตกได้เพิกถอนอำนาจการควบคุมขีปนาวุธนิวเคลียร์ของพวกท่านแล้วทุ่งทุนวอลสตรีทและทำเนียบประธานาธิบดีจะเป็นไปได้อย่างไรเรื่องนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรแถลงการร่วมถอนกำลังออกจากหัวเสียและออกหนังสือแสดงเจตจำนงอย่างเป็นทางการยินดีที่จะประกาศต่อประชาคมระหว่างประเทศต่อหอมังกรและประชาชนชาวหัวเสียเพื่อกล่าวคำขอโทษและฟื้นฟูความสัมพันธ์ฉันมิตรกับหัวเสียข้าขอเสนอคำแนะนำส่วนตัวแก่ฝ่าบาทถอนกำลังของท่านออกไปเดี๋ยวนี้มิชชั่นนั้นผลที่จะตามมาจะคาดไม่ถึงเลยทีเดียว ข้าพูดชัดเจนมากแล้วเมื่อครู่นี้ เจ้าไม่มีคุณสมบัติที่จะถูกกล่าวถึงในระดับเดียวกับข้า พวกเจ้าชาวฟูโซชอบเอาชะตากรรมของชาติมาเดิมพันเสมอ สำหรับข้านั้น ข้าไม่เคยทำศึก โดยไม่มีการเตรียมพร้อม ฟูโซพ่ายแพ้แล้วฟูโซยินดีที่จะถอนกำลังทหารข้าขอร้องขอความเมตตาจากเจ้าหอแห่งหอมังกรด้วยเถิด แค่นั้นหรือ เจ้าสารภาพผิดแล้วใช่ไหม ข้ายอมรับความผิดของข้าแล้วข้ายินยอมจะยกดินแดนและจ่ายค่าปฏิกรรมสงครามให้ขอเพียงให้ราชวงศ์ได้รับการละเว้น ในเมื่อเป็นเช่นนั้น เจ้าควรจบชีวิตตัวเองเสีย หวังปอเจ้าคิดจะเหี้ยมโหดถึงเตียนนี้เชียวหรือ ข้าได้แสดงความเมตตาต่อเจ้าแล้ว หากเจ้า จบชีวิตตัวเองเดี๋ยวนี้ ข้าจะจัดการแค่ราชวงศ์ฟูโซเท่านั้น ส่วนประชาชนที่เหลือจะได้รับการละเว้น มิฉะนั้น เจ้าก็รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้า เจ้าไม่กล้า หากเจ้าไม่กล้า งั้นข้าก็ไม่รังเกียจที่จะเป็นคนลงมือจัดการเอง ข้ายินดีจะยอมรับผิดและสวามิภักดิ์และกลับตัวกลับใจใหม่ข้าไว้หน้าเจ้ามามากพอแล้วแต่เจ้ากลับยังยืนกรานจะบีบคั้นท้ายถึงตายและยังคิดจะกวาดล้างราชวงศ์ฟูโซให้สิ้นซากอีกหรือเราปฏิเสธเด็ดขาด พวกเจ้าชาวฟูโซไม่เคยสำนึกผิดอย่างแท้จริงตั้งแต่ต้น สิ่งที่พวกเจ้าคิดมีเพียงรอจังหวะเวลารอวันที่จะกลับมาแก้แค้นสำหรับข้าจักรพรรดิที่ตายแล้ว
คือจักรพรรดิฟูโซที่ควรจะเป็น หากเป็นเช่นนั้นก็อย่าได้โทษพวกเราที่ต้องสู้จนตัวตายกองทัพตะวันออกกลางนั้นอ่อนแอที่พึ่งเดียวของเจ้าก็คือประเทศวินเทอร์แลนด์กองเรือฟูโซกำลังประชิดชายฝั่งหัวเซียอยู่ต่อให้เราไม่อาจชนะเราก็ยังทำให้ทะเลชายฝั่งหัวเซียกลายเป็นทะเลลึกได้เราทำได้แน่ ภายใน5 นาที กองเรือของเจ้า จะถูกจมลง นอกชายฝั่งหัวเซีย เป็นไปไม่ได้เรื่องนี้จะเป็นไปได้อย่างไรต่อให้กองเรือหลวงจะแสดงท่าทีอ่อนแอหากเราบุกฝักเข้าไปเราก็ยังสามารถทำลายการปิดล้อมและไปถึงชายฝั่งหัวเซียได้หากเราสังหารคนหัวเซียได้1 คนก็นับว่าเสมอตัวหากเราสังหารคนหัวเซียได้2 คนก็นับว่าได้กำไรมหาศาล The film was ตัวแทนจากเอเชีย translated ตะวันออกเฉียง and ใต้มาถึงแล้ว narrated by M Media. พันธมิตรเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ตอบรับสัญญาณจากแหวนราชาของหอมังกรขอยื่นสารฉบับนี้เพื่อร่วมรับเคียงบ่าเคียงไหลกับหอมังกรแห่งหัวเซียทุกคนขอประชาเจ้าไม่มีทางเทียบชั้นกับจักรวรรดิได้แม้จะเป็นทีมประเทศเล็กๆแต่พวกเขาก็มีการเป็นอิสระและเข้มแข็งพวกเขาจะไม่มีวันยอมเป็นข้ารับใช้ผู้ใดรัฐมนตรีต่างประเทศแห่งโอเชียนเนชั่นมาถึงแล้วโอเชียนเนชั่นมาตามคำเรียกร้องของสัญญาณแหวนราชาจากหอมังกรโอเชียนเนชั่นมีแนวชายฝั่งที่กว้างใหญ่พวกเขามีความเชี่ยวชาญด้านการค้าทางทะเลและการรบทางเรือข้าเชื่อว่าพวกเขาจะกลายเป็นกำลังสนับสนุนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในการต้านทานผู้รุกรานฟูโซของหัวเซียรัฐมนตรีต่างประเทศแห่งโอเชียนเนชั่นพวกเจ้าชาวโอเชียนเนชั่นอยู่ห่างจากหัวเซียเป็นพันไมล์กว่าที่พวกเจ้าจะมาถึงยังชายฝั่งหัวเซียพวกเจ้าคงกลายเป็นเท่าฐานไปนานแล้วเจ้ากำลังใช้ความคิดแบบกบในกลาของฟูโซเพื่อประเมินค่าความคล่องตัวของกองทัพสมัยใหม่ทำขึ้นไปเตรียมตัวถูกสยบเดลลีตัวแทนจากสหภาพยุโรปมาถึงแล้วสหภาพยุโรปได้ส่งกองกำลังทหาร10,000 นายพวกเขากำลังแล่นเรือพร้อมกองเรือมุ่งหน้าสู่รัสเซียเพื่อร่วมรบเคียงข้างหอมังกรทำไมพวกเจ้าถึงเอาตัวเข้ามาผูกพันในเรื่องนี้ทำไมพวกเจ้าถึงโตออกหน้าแทนมันตัวแทนจากทุกประเทศแถบเส้นศูนย์สูตรมาถึงแล้วมาคุยกับกุมารแห่งอาณาจักรกอมคาถึงแล้วเลขาธิการพันธมิตรระหว่างประเทศมาถึงแล้วกองเรือนานาชาติได้รวมตัวกันแล้วเราพร้อมที่จะปฏิบัติตามคำสั่งของเจ้าหอแห่งหอมังกรพวกมันทั้งหมดเป็นทีมนักแสดงพวกมันทั้งหมดเป็นคนโกหกเจ้าจะสามารถมีพลังอำนาจถึงเพียงนี้ได้อย่างไร แหวนราชาวงศ์นี้ บรรจุข้อมูลของผู้ที่ได้รับการรักษาโดยหมอเทวดารุ่นก่อน ผู้ประกอบวิชาชีพแพทย์รักษาผู้คนรักษาหัวใจและรักษาโรคข้าสามารถตัดชีวิตพวกเขาได้และข้าสามารถตัดสินความตายของพวกเขาได้เช่นกันนี่คือหลักฐานอำนาจของข้าที่จะทำให้ทุกคนต้องสยบหากเจ้าฆ่าตัวตายเพื่อชดใช้ความผิดเร็วกว่านี้ข้าอาจจะแสดงความเมตตาบ้างแต่ตอนนี้มันสายเกินไปแล้วประชาคมโลกฟังคำสั่งข้าล้อมกองเรือฟูโซไว้เปิดฉากยิงด้วยปืนใหญ่ทั้งหมดระเบิดพวกมันให้เป็นผุยผง รับทราบไม่ยะ จบสิ้นแล้วทูตแห่งหอมังกรเคลียร์พื้นที่ รับทราบ ข้าไม่รู้จริงๆข้าไม่ได้ต้องการให้เป็นแบบนี้ข้าก็ไม่ได้ต้องการเหมือนกัน จักรพรรดิแห่งฟูโซได้กระทำการฝ่าฝืนกฎธรรมชาติสวรรค์จะไม่ยอมอภัยให้ถลกหนังและดึงเอ็นเขาออกมาแล้วแขวนหัวเขาทิ้งไว้3 วันในขณะเดียวกันจงบอกฟูโซว่าหากพวกมันอยู่ในโอวาทพวกมันอาจจะได้รับการละเว้นในตอนนี้หากพวกมันยังต้องการก่อศัตรูต่อไปหัวเซี่ยจะกวาดล้างพวกมันให้สิ้นซากตระกูลใหญ่ในหยุนจิงได้กระทำการเป็นสมุนของความชั่วร้ายและนำหายนะมาสู่โลกข้ามอบหมายให้7 ดาราแห่งหอมังกรเป็นผู้สืบสวนและลงโทษจัดการกับพวกมันตามสมควรหลัวชิวเยี่ยนจะกลับมาควบคุมตระกูลหลัวและรับตำแหน่งปรมาจารย์ยุทธนับจากวันนี้เป็นต้นไปนางจะปกครองรวมกับข้าในฐานะ2 ปรมาจารย์ร่วมกันบริหารหอมังกร คารวะปรมาจารย์ยุทธ คารวะปรมาจารย์หยุด ลุกขึ้น วันนี้ท่ามกลางสมาชิกหอมังกรที่อยู่ณที่นี้และสหายจากทุกประเทศที่มารวมตัวกันในงานเลี้ยงมังกรข้าขอให้พวกท่านเป็นพยานข้าหวังป๋อข้าขอเสนอแหวนราชาเป็นเครื่องยืนยันและแผ่นดินนี้เป็นของมั่นเพื่อที่จะแก่เท่าไปพร้อมกันด้วยคำมั่นสัญญาที่ไม่มีวันสั่นคลอนชิวเยี่ยนแต่งงานกับข้านะ ข้าเห็นด้วย